มันจะนั่งเกิดเป็นไปไหมขยับให้เพื่อนเห็นอนุเคราะห์นะเราอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ใช่ญาติที่เหมือนญาตินะครับต่างคนต่างมาต่างลูกต่างมาจากคนละที่มาเจอกันเนี่ยถือว่าเป็นญาติกันอย่างน้อยที่สุดก็คือญาติทางศาสนาได้มาเจอกันแล้วเราไม่ได้เจอกันมีคนรบกันเราจะไม่เจอกันหรอกครับเราจะไม่เจอกันดูน้องดูนะดูนะใส่แล้วก็แหละสุดทันตะปริวาสังยาจิง
มังสังโฆทาเรตุ
Amen.
Thank
กับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด
อ
Gracias.
Thank you.
เ
พระพุทธเจ้าประทาน
มันมีจะทำอะไรว่าเราไม่สนใจใจไม่สนใจจิตแล้วก็ตัวเรามีแค่หนึ่งเดียวในโลกกี่คนไม่ต้องเอาในโลกกับในมนุษย์เนี่ยมีพระเถรเดนชีอุบัติสปุตตะหมูหมาสัตว์ไก่จำนวนมากมายแต่ว่าตัวของเรามีแค่หนึ่งตัวของเรามีคนเดียวนะในโลกเนี่ยเชื่อไหมว่าตัวของเรามีคนเดียวใจของเราก็มีอยู่ใจเดียวใจคนอื่นไม่ใช่ใจเราถ้าเรากลับมาที่ตรงนี้แล้วมันง่ายก็แก่การศึกษาและก็ง่ายแก่การปฏิบัติถ้าเรามาศึกษาตัวเรามันก็จะง่ายมันก็จะง่ายแก่การปฏิบัติก็ง่ายแก่การกลับมาที่ตัวเราในสติปัฏฐานสี่ทั้งสี่นะก็รวมเป็นหนึ่งกายเวทนาจิตธรรมขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็รวมเป็นหนึ่งฮัลโหลครับสรุปครับตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ก็รวม12รวมเป็นมันเป็นอนิจจังนะครับมันเกิดมาจากอกุศลกรรมวิบากที่ท่านเคยไปส่งเสียงกับคนเวลาเราจะฟังธรรมแล้วก็จะเป็นอุปสรรคไม่เกิดความพอดีไม่เกิดความจริงดังนั้นการที่เราได้กลับมาเรียนรู้ว่าเป็นหนึ่งในตัวเราตาก็ดีหูก็ดีจมูกก็ดีลิ้นก็ดีกายก็ดีใจก็ดีรวมกันเป็นหนึ่งแต่เราไม่ได้ศึกษาองค์รวมเราไปศึกษาแต่ตาอยู่ส่วนหนึ่งหูอยู่ส่วนหนึ่งจมูกอยู่ส่วนหนึ่งลิ้นอยู่ส่วนหนึ่งกายอยู่ส่วนหนึ่งใจอยู่ส่วนหนึ่งก็เรียกว่าไม่ได้เรียนไม่ศึกษามันเลยทำให้หลงตัวเองหลงลืมสังเกตเรามีสติเอาไว้เรียนรู้ที่จะเรียนรู้แต่เป็นเรียนรู้ในสิ่งที่ถูกระลึกสมมติว่าเราไประลึกที่กายก็ต้องมีออกแล้วออกไปเป็นออกช่วยแต่งเสียงให้มันพอดีหน่อยแต่งโค้งมาพอดีอันนี้ยังทุกขังนัตตาครับ
นึ่งนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะเป็นพุทธะก็ได้จะเป็นธรรมะก็ได้จะเป็นสังฆะก็ได้จะเป็นสติปัฏฐานสี่ก็ได้จะเป็นสัมมาปัฏฐานสี่ก็ได้จะเป็นอิทธิบาทสี่ก็ได้จะเป็นพลังห้าก็ได้อินทรีย์ห้าก็ได้จะเป็นสติสัมโพชฌงค์ทั้งเจ็ดก็ได้เป็นมรรคของแปดรวมเป็นก็ได้มรรคสิบเป็นทุกเรื่องขันธ์ห้าก็อยู่ที่หนึ่งนะอายตนะ12ก็เป็นหนึ่งรูปนามก็เป็นหนึ่งแม้แต่ที่เราสวดไปอวิชชาปัจจัยการอวิชชา12 11ข้อจนไปถึงตั้งแต่อวิชชาจนถึงมรณะก็เป็นหนึ่งในอภิธรรมแต่ละคำพีหนึ่งก็คือหนึ่งคำพีหนึ่งก็คือหนึ่งรวมทั้ง7คำพีก็เป็นหนึ่งเหมือนพระไตรปิฎกมี84,000 พระธรรมขันธ์รวมกันเป็นหนึ่งแล้วเราก็มาเถียงกันเองปฏิบัติไปก็หลงทำอะไรผิดไหวทำยังไงก็มันไปเถียงกับพระสงฆ์มันไปเถียงกับปฏิธรรมแล้วก็ได้ยืนพระสงฆ์เถียงแต่ที่จริงมันรวมกันเป็นหนึ่งนี่ถ้าเรารวมกันเป็นหนึ่งได้การปฏิบัติให้ที่สุดทำไมนั้นต้องแยกกันแต่ว่าทำไมที่พระองค์ต้องแยกเพราะว่าแต่ละคนมีอุปนิสัยใจคอในการที่ศึกษาเรียนรู้หรือบัญญัติในการศึกษาต่างกันแค่การทำที่บอกว่าเวทนาก็มี9จิตก็มี16ธรรมก็มี37แล้วในธรรม37ข้อเราต่างคนก็ต้องศึกษาใน37เรียนก็เขียนมันไม่ได้ทำในเวทนาเก่าเขาคำว่าภาพเขียนในเวทนาในทางกายมีองค์เทียนอยู่นั่นแต่ที่จริงถ้าเรามองในองค์รวมแล้วทั้งหมดเราผมจะมองเห็นเป็น8,000-10,000 พระธรรมขันธ์เรื่องเดียวอดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกอย่างละเอียดสุขุมปานนี้ไกลรวมเป็นหนึ่งถ้าไม่มีอดีตอนาคตก็ไม่มีปัจจุบันก็ไม่มีข้างในก็ไม่มีข้างนอกก็ไม่มีหยาบก็ไม่มีละเอียดก็ไม่มีสุขุมก็ไม่มีปานนี้ก็ไม่มีใกล้ก็ไม่มีไกลก็แต่มันรวมเป็นหนึ่งทั้งหมดเลยดังนั้นเวลาเราปฏิบัติธรรมเรากลับมาที่ตัวเราจะเอาอยากอะไรอยากต้องไหนถูกทำทั้งนั้นเลยจะสมถะก็ถูกทำกรรมฐานก็หลุดพ้นเจโตวิมุตติหลุดพ้นเลยธรรมะวิปัสสนาปัญญาหลุดพ้นปัญญาแล้วเราไม่ต้องมาเทียบกันเลยหรือเราจะจับเราแค่ศึกษาแค่ผู้รู้ผู้ถือผู้รู้ว่าในขณะนี้เรารู้ในกายไม่ตื่นในกายไม่เบิกบานในกายเอาแค่กายก็ทะลุไปถึงจิตด้วยหรือเรามาที่จิตรู้อยู่ที่จิตตื่นอยู่ที่จิตเบิกบานอยู่ที่จิตก็เทือนไปถึงกายด้วยถามเนี่ยเรามาภาวนาพุทโธพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นว่าตอนนี้เราเป็นผู้รู้กายรู้จิตตื่นอยู่ในกายตื่นอยู่ในจิตเบิกบานอยู่ในกายเบิกบานอยู่ในจิตทั้งนี้มันก็จบแต่ที่ไม่จบคือมันไม่ครบองค์มันไม่ครบมันไม่ครบองค์มันไม่มีไตรสิกขาการศึกษาศีลสมาธิปัญญาต้องรวมกัน
ก็หาเป็นสาระมิได้รู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วเหมือนพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อริยสัจแล้วยังไม่ปฏิญาณตนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเป็นธรรมที่ไม่ได้ไปบอกกล่าวกับที่ชี้แนะสอนแต่ยังไม่ปฏิญาณตนรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมนั้นตามความเป็นจริงแล้วพอรู้แจ้งเห็นจริงก็ลงมือปฏิบัติเข้าถึงอริยสัจปฏิบัติเข้าถึงอริยสัจแล้วก็ยังไม่ปฏิญาณตนมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเข้าถึงอริยสัจแล้วปล่อยวางไม่ยึดไม่ถือในอริยสัจจึงปฏิญาณตนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราสวดอยู่ในธรรมจักรแปล3 วาระ 12ว่าเห็นเหมือนกับว่าเราเห็นแล้วว่าวัดม่อนฤาษีอยู่ตรงไหนยังปฏิญาณตนว่าเราเข้าถึงม่อนมาถึงม่อนฤาษีแล้วยังไม่ได้เพียงในเราเห็นมันอยู่ตรงไหนดูในโทรศัพท์ดูตรงไหนทางความหมายเนี่ยพอรู้อยู่ตรงไหนก็ปฏิบัติที่เราได้ศึกษาเรียนรู้ความรู้การปฏิบัติเดินทางจนถึงม่อนฤาษีจนถึงนั้นแต่ก็ยังปฏิญาณตนไม่ได้เมื่อเรามาถึงม่อนฤาษีเห็นแล้วม่อนฤาษีก็ไม่เห็นยังมีตรงไหนจะที่ม่อนฤาษีตรงไหนต้นไม้ต้องมันเหมือนที่วัดครับพื้นเป็นดินฝากต้นหญ้าตูมไผ่กุฏิหลังคาคนก็เหมือนที่วัดแต่เมื่อเราเห็นว่ามันเป็นอนิจจังไม่มีอะไรเหมือนกันไม่มีเลยว่าสิ่งที่แท้จริงไม่มีเลยก็ไม่ได้ยึดไม่ได้ถือคนไม่ใช่ถือตึงไปยึดตอนว่าข้าวถึงตังข้าวถึงนี้เราที่เราศึกษาเรียนรู้มาเราเข้าใจไหมแจ่มแจ้งไหมพอเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วเราปฏิบัติเข้าถึงไหมเป็นทุกข์เห็นเหตุได้เกิดทุกข์เห็นความดับแห่งทุกข์แล้วก็มีวิธีในการเข้าไปถึงการที่สุดไม่เลยทุกข์ทีนี้เราทุกข์เราก็เห็นแล้วเราก็ทำปฏิบัติแต่เรายังไม่แก้ในเรื่องทุกข์แล้วเราก็ยังไม่มีวิธีที่ทำให้ทุกข์ในตัวในกายในจิตต่างๆทำมาหลายปีแล้วเมื่อทำมาหลายปีแล้วเป็นยังไงเครื่องวัดก็อยู่ที่ตัวทุกข์ทุกข์จากอะไรทุกอย่างอดีตทุกอย่างอนาคตทุกปัจจุบันทุกภายในทุกภายนอกทุกอย่างทุกละเอียดทุกสุขุมทุกปราณีตทุกกายทุกไกลทุกเรื่องแต่เราเอาเฉพาะคนที่ใส่ใจถ้าคนที่ไม่ใส่ใจก็ไม่เป็นไรนะครับ200 กว่าชีวิตในองค์กรองค์เดียวถ้าไม่ได้องค์กรแบบครึ่งที่ใส่ใจถ้าเราแจ่มแจ้งในพระธรรมคำสอนแล้วมันก็จะแจ่มแจ้งในตัวในตนมันแจ่มแจ้งในตัวการประพฤติปฏิบัติเขาเรียกว่ามันเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงมันก็ดำเนินถูกพอดำเนินถูกมันก็พูดถูกมันก็ทำถูกมันก็เลี้ยงชีวิตถูกมันก็เพียรถูกพอเพียรถูกมันมีสติก็ถูก
มีสมาธิก็ถูกบรรลุเองก็ถูกแล้วก็หลุดพ้นอย่างถูกต้องมันทำไมหลวงพ่อวัดปากน้ำถึงพูดว่าสัมมาอรหันต์สัมมาอรหันต์คือเป็นพระอรหันต์ที่ถูกต้องตามความเป็นจริงแต่ไม่นั้นเป็นมิจฉาอรหันต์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 ที่ไม่ถูกต้องตามพุทธธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนั้นเราจับอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ข้อสำคัญคือท่านต้องใช้หลักอริยสัจในการศึกษาแต่พวกเราพูดถึงอริยสัจแล้วเป็นยังไงเป็นของสูงมันจะเอาประตูไปก่อนเอาของเราทำรักษาศีลมันก็อย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เหมือนเมื่อวานเป็นอย่างไรวันนี้ก็เป็นเหมือนกับเมื่อวานแล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้อีกมาถึงก็มานั่งให้สงบแล้วก็หลับพอตื่นขึ้นมาก็เครียดคิดทุกข์มาถึงก็มานั่งนี่คือผู้รู้ผู้ถึงผู้เบิกบานผู้รู้ขอรู้ผู้รู้นั้นขอรู้อยู่พอเราได้ศึกษาเรียนรู้ก็เรียกว่าถ้าพูดตามสำนวนของหลวงพ่อสมเด็จพ่อพญาพุทโธปัญญารอบรู้ปัญญารอบรู้ปัญญาประพฤติปัญญาสามารถปัญญามีสามารถหลวงพ่อสมเด็จพุทธเจ้าโตเลยว่าประโยชน์กันสำเร็จว่าประโยชน์การจะอธิบายเรื่องปัญญาสามอย่างคือปัญญารอบรู้ปัญญาประพฤติและปัญญาสามารถผมก็ใส่เข้าไปปัญญาวิมุตติเป็นสี่อย่างเรามีปัญญารู้หมดแล้วอยู่ในเล่มในเรื่องสติปัญญาจิตก็รู้ในเรื่องนั้นก็รู้มันจิต16ก็ไม่รู้มันรู้มันไม่เหลือหมดไปเหลือแต่อวิชชาคือความไม่รู้เมื่อมีปัญญารอบรู้ต้องมีปัญญาประพฤติเรารอบรู้สิ่งอะไรเราต้องฝึกเราต้องปฏิบัติให้เข้าถึงว่าที่เรารู้มาปฏิบัติแล้วมันยังไม่สำเร็จก็คือยังไม่มีปัญญาสามารถทำให้เข้าถึงทำยังไงจะให้ทุกข์ในกายในใจกันไม่มีทุกข์กายไม่มีทุกข์ใจเราจะทำยังไงก็เหมือนกับที่ตรงนี้เรานั่งเรารู้ได้ยินเสียงธรรมก็ยังตื่นอยู่แต่ขาดความเบิกบานชัดชื่นแจ่มใสนั่งแบบรู้แบบสลึมอะไรพุทโธศีลเลยสมาธิมองแล้วแต่ละองค์มีองค์ไหนบ้างที่นั่งยิ้มเย้มแจ่มใสมีแต่หน้าบูดหน้าบึ้งหน้าซื่อบื้อไม่เห็นด้วยเราก็ไม่เอาเราถ่ายให้ดูแต่นั่งเป็นพุทธโอ้โหได้สงสัยพกเครื่องรางของขลังมาอยู่มันเลยสะท้อนแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ทุกที่มันต้องเป็นไงพอพูดธรรมะมันไม่รู้นะเทศมันก็แก้แต่ถ้าพอเปิดเล่นเรื่องเบิ
ไม่ได้มีวิธีในการไม่ทำให้กายเป็นทุกข์เราไม่มีเหตุเราไม่มีปัจจัยการที่จะทำให้กายของเราเนี่ยมีความกระปรี้กระเปร่าไม่ปวดไม่เจ็บไม่เมื่อยไม่เจ็บปวดร้าวเราไม่มีกรรมวิธีที่จะทำให้จิตของเราเนี่ยผ่องใสเราไม่มีมันมืดไปซะหมดจะทำให้จิตใจเราจะมันมีแรงเนี่ยเมื่อคืนเราไม่ได้นอนเป็นแต่เสียงดึกเอาไปนั่งเอาไปเราไม่มีพลังไม่มีพลังแห่งศรัทธาไม่มีพลังแห่งความภาคเพียรไม่มีพลังของสติไม่มีพลังของสมาธิมีศรัทธาแต่ศรัทธาไม่มีพลังมีความเพียรแต่ความเพียรก็ไม่มีพลังมีสติก็ไม่มีพลังมีสมาธิก็ไม่มีพลังมีปัญญาก็ไม่มีพลังเมื่อไม่มีพลังมันจะเกิดอินทรีย์ความเป็นหนึ่งไม่ได้อย่างนั้นเราต้องกลับมามองดูตัวเองไม่ต้องไปใส่ใจสนใจคนอื่นกลับมามองตัวเองว่าร่างกายจิตมันยังทุกข์ตรงไหนทุกข์ตรงไหนและที่ผมพูดมาแล้วว่าอะไรคือหนึ่งเรามองไม่เห็นให้เด่นให้ชัดกายของเรามีแค่หนึ่งเดียวใจของเราแค่หนึ่งเดียวแต่เรากลับมาศึกษาเรียนรู้ความเป็นหนึ่งในกายไม่ได้จะศึกษาความเป็นเรียนรู้ความเป็นหนึ่งในจิตแต่กับเอาจิตกับเราเนี่ยไปเรียนรู้ส่องไปรู้ข้างนอกไปรู้ทางตาไปรู้ทางหูไปรู้ทางจมูกไปรู้ทางลิ้นไปรู้ทางกายไปรู้ทางไปรู้ข้างนอกและในที่สุดเราก็หลงในการเรียนรู้หลงในการเรียนรู้ก็หลงในการเรียนรู้พอหลงแล้วเป็นยังไงแล้วก็ชื่นชมยินดีเพลิดเพลินนะเพลินในความรู้นั่งเพลินเมื่อนั่งเพลินรู้ก็ทำให้เราได้สมาธิเหมือนกันครับแต่มันไม่เป็นสมาธิและมันไม่เกิดปัญญาคือไม่เกิดกรรมนิยมมันไม่เกิดควรแก่การงานถ้าควรแก่การงานแล้วโอ้โหกับพี่กับข่าวไปโชคเป็นลาภเราได้โอกาสได้ยินได้ฟังแล้วเป็นที่เรื่องรวดเร็วรวดเร็วครับบางทีปฏิบัติมาหลายปีแล้วเหมือนปฏิบัติตามพระธรรมพระพุทธเจ้าปัญจวัคคีย์เนี่ยปฏิบัติมาทั้งหลายผู้ประทานมาทั้งที่ไม่รู้ไม่แจ้งแต่พอเมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าพอแสดงธรรมปุ๊บหลุดพ้นจากความไม่รู้ทันทีเราก็เหมือนกันปฏิบัติมาหลายสิบปีมันไม่แจ้งทำมันจะทำแบบไหนก็พูดมาแบบไหนก็รู้หมดแต่มันไม่แจ้งมันไม่แจ้งมืดมนอนตะการแต่ถ้าเมื่อใดมีครูบาอาจารย์หลวงพ่อนำมาทำคำสอนพุทธวิธีธรรมวิธีสังฆวิธีมาชี้แนะเขาจะมันหลุดไปเลยจริงๆหลุดไปเลยแต่ที่เราเคยมีพฤติกรรมเคยขี้เกียจที่จะนอนมาโดนชีวิตของเราคอยพูดที่พูดมันหายไปจริงๆแล้วมันเปลี่ยนเลยมันเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเป็นสุขภาพร่างกายเปลี่ยนจิตใจเปลี่ยนไปหมดทุกเรื่องเมื่อก่อนเคยทุกข์กันเลยหมดจิตกันเลยเมื่อก่อนเคยกันขาดเลยมันหายไปเลยจริงๆหายไปจิตมันไปเข้ามารบกวน
อย่างนั้นก็ขอให้เราต้องการที่จะเรียนรู้ตัวเองศึกษาธรรมไม่ใช่วันนั้นหลับแล้วมันจะให้ธรรมะเกิดขึ้นมานั่งดูแล้วให้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันมานั่งรอพระเจ้าเข้ามาเลยโสดาบันมาใครมารู้ไหมนี่พระโสดาบันเขาทำส่งมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่เวลาเราศึกษาเรียนรู้แล้วก็เรียนไปตามลำดับแล้วเราก็ค่อยๆอย่าไปหาวิธีทำเกินที่พระพุทธเจ้าสอนพระอริยเจ้าสอนต้องทำไปตามลำดับให้มันจะค่อยๆภูมิหลักโลกผู้ชุมกันตั้งแต่ให้ตรงดำรงสติไว้รอบเฉพาะหน้าหายใจเข้าอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยไปตามลำดับอานาปานจะไปคนเดียวโดยที่ไม่ใช่จะไปก่อนไม่ได้มันจะไปตามลำดับแล้วเดี๋ยวมันจะเจ็บแจ้งในอานาปานก็เจ็บแจ้งอานาปานมันจะเจ็บแจ้งในปัญญาบุญเจ็บแจ้งในโมดมันจะเจ็บแจ้งในสัมปชัญญะพอมันเจ็บแจ้งในสัมปชัญญะมันจะเจ็บแจ้งในธาตุทั้งสี่พอเจ็บแจ้งธาตุทั้งสี่แล้วมันก็จะเป็นเจ็บแจ้งในอาการ32มันเจ็บแจ้งในอาการ32แล้วมันจะเป็นเจ็บแจ้งในอาการทุกข์แล้วมันก็ไหวไปเรื่อยๆแล้วก็ไปดูจิตไปดูจิตไปลองทำที่ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นไปเห็นขึ้นตามลำดับแล้วสรุปกายเวทนาจิตธรรมเป็นหนึ่งเดียวกายเวทนาจิตธรรมเป็นหนึ่งเดียวคือสติพอสติเป็นหนึ่งเดียวสติแยกสติออกไปละเอียดเป็นสติสัมโพธิเจ็ดชั้นพอสติแจ้งในสติแล้วอุเบกขาสติจะถึงอุเบกขาสติแล้วมันจะทำเห็นทุกข์ต่อเห็นมรรคก็จะเดินไปตามเห็นทุกข์แล้วมีความเจ็บทุกข์เย็นจะพูดกับความเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนทุกข์เปลี่ยนจิตตั้งดูเห็นทุกข์แล้วจะหลุดพ้นจากทุกข์มันไปพระองค์สอนเลยละเอียดนี่ผมมาพูดอย่างเป็นเราพูดเอาใส่เข้ามาได้เอาออกมามันพอดีเลยพอดีเอาเติมเข้าไปก็ไม่ได้เอาออกก็ไม่ได้อะไรคือเนี่ยเราไม่ใส่ใจเลยไม่ได้ใส่ใจไม่เห็นเลยไม่เห็นความเป็นเห็นความเป็นหนึ่งแล้วที่อะไรนะครับแค่ผีเสื้อตัวนึงปีสะเทือนทั้งจักรวาลผีเสื้อกับผีปืนกระเทือนทั้งจักรวาลเราเห็นไหมว่าจริงไหมผีเสื้อกระเทือนตัวนึงปีมันกระเทือนจะเข้าไปก็เราไม่เห็นจะเป็นไม่เห็นจะเทือนไปขนาดเราอยู่เฉยๆยังไม่เห็นเลยอะไรสัญญาผีเสื้อกับผีปืนสะเทือนทั้งจักรวาลแต่เลยว่าพูดมันไม่ได้ยินผู้ได้เจ้าพูดตัวของเราเหมือนกันแต่เวลาเราปฏิบัติต้องหลังจากที่มันทุกเล็กทุกน้อยทุกนิดทุกหน่อยทำไมเราไม่แก้เนี่ยแต่เรื่องเราทุกจะปล่อยเสียหัวเขาเดี๋ยวนี้ตั้งแต่มันเริ่มตั้งแต่ยังติดกันแล้วก็ไม่แก้ปล่อยปวดท้องเอ็นท้องไม่ท้องเบื่อท้องเจ็บท้องง่วงแต่ง่วงแต่นิดง่วงนิดเรื่องอาการง่วงเกิดจากจิตมันไม่บาจิตมันไม่
มันไม่มีกระแสออกเหมือนแสงดวงอาทิตย์เลยแสงดวงอาทิตย์ที่มันกระจายออกแสงดวงอาทิตย์ที่มันจะกระจายออกจิตก็ละมองกันกันนะครับมันจะเกิดอะไรมันก่อนมันล่องจิตมันจะส่องรู้แต่รู้จำเพาะมันไม่รู้กระจายรู้กระจายไม่รู้มันไม่เบิกไม่บานออกจิตมันไม่เบิกไม่บานออกเหมือนแสงอาทิตย์ในรูปมันตอนเช้ามันก็เลยมันจะพุ่งพอแสงเริ่มมาสว่างขึ้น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 แต่จิตของเราเป็นยังไงมืดตื่นตื่นอยู่มืดตื่นมันไม่เปิดแสงมันไม่สว่างไม่กว้างจิตมันก็ค่อยปวดเหมือนแบตเตอรี่โทรศัพท์มันกวักออกมาเลยปวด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 พอปวดแล้วมันก็ปูแล้วมันก็หอบพอหอบแล้วมันก็เขียวพอเขียวแล้วมันก็อ้วกพออ้วกมันก็พอเอาแล้วมันก็นอนแล้วมันก็หลับสรุปต้องถามว่าแค่ต้องไปชาร์จไหมแล้วก็เป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วปฏิบัติมาตั้งหลายปีแล้วเดินทุดงก็โอ้ทะลุตั้งแต่นี้ไปถึงอินเดียวัดโน่นอเมริกาไปทั่วโลกไปทั่วโลกแล้วแต่เวลาปฏิบัติธรรมใช่ไหมเห็นไหมแล้วเราก็ปฏิบัติอย่างนี้วันแล้ววันนี้เนี่ยเดือนแล้วปีแล้ว10 ปีผ่านไป20 ปีผ่านไป30 ปีผ่านไป40 ปีผ่านไปที่ผมกำลังจะเข้า50 ปีแล้วที่ปฏิบัติมาก็ยังเหมือนเดิมออกสักพักมันจะเกิดออกนอนก่อนดีกว่าดูใจก็ไม่ได้มันไม่ได้เที่ยวเข็ดให้ทะลุจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้วันได้แค่เป็นพระอรหันต์เป็นผู้ที่ไม่หลับเป็นผู้ยืนอยู่ในพระพุทธศาสนาท่านเป็นจักรแบบไม่มีง่วงนอนจะจริงจะเล่นประการอะไรก็ไม่รู้ถ้าเป็นพระอนาคามีมันไม่ง่วงนอนถ้าเราจะง่วงนอนไม่รู้จะพูดยังไงนี่ท่านครูหลวงพ่อครูบาอาจารย์ที่ปฏิญาณตนว่าเป็นพระอรหันต์แล้วได้ยังก็เป็นอรหันต์หาพระองค์เวลาหลับคือถ้าได้สัมมาสมาธิมันไม่มีกรรมมันสังโยชน์เบื้องต่ำมันหายไปมันจะมีแต่รูปาราคะรูปาราคะมานะภาวะอวิชชาก็คือวันนี้ก็ตัวนั้นตัวนี้ก็ดับหมดกันมันจะไม่มีง่วงนอนเราพูดง่วงนอนผมเคยพูดกับครอบครัวรุ่นน้องผมก็บอกโอ้ยอาจารย์อันนี้หมอมันหลอกนั่นเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของธรรมดาธรรมดาแต่มันไม่ใช่เรื่องของธรรมชาติมันมีไว้พุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้รู้มันไม่มีผู้หลับแล้วเราจะเป็นพุทธะได้ยังไงยังมีผู้หลับต่อยก็เอาไปคิดดูนะองค์ไหนที่คิดว่าตัวเองมีสมาธิชั้นสูงแล้วมีธรรมะเขาจะปล่อยวางเอาไปคิดดูพระอนาคามีนะครับเวลาจะหลับก็รู้ว่าจะหลับกำลังหลับก็รู้ว่าหลับสนิทก็รู้ว่าหลับสนิทจะตื่นก็จะรู้อีกว่าจะตื่นกำลังตื่นก็รู้ตื่นแล้วจะรู้ตื่นเรื่องจริงเป็นพระอนาคามีแต่ผมไปไม่ถึงนะครับ
ำลังจะเป็นยังไม่ได้เป็นแต่กำลังจะเป็นกำลังใจที่จะทำให้เราพยายามในการรู้ปัญหาไว้เขาจะด่าเรายังไม่ถึงก็ไม่ด่าท่านกำลังใจในขณะที่เราเป็นจุลสุรามัชฌิมสุราขอให้กำลังใจเขาเหมือนมันจะด่าว่าประเทศไทยมันโง่มันไม่ฉลาดมันไม่พัฒนาเขาไม่พูดฝรั่งมันฉลาดเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาก็คือด่าแต่ว่ามันเราฟังเราชื่นใจใช่ไหมถ้าประเทศน้อยพัฒนาในตาท่านผมพูดถึงท่านน้อยพัฒนาแหมพูดดียังไงก็จะบอกว่าโอ้โหเขาเรื่องมันผมปฏิบัติอยู่นะแต่ถ้าผมมาพูดท่านกำลังพัฒนาท่านบอกเนี่ยไม่รู้ไม่เสียเที่ยวมาเป็นอาจารย์ที่ยังยอมเราเขาด่าแต่คิดว่ายอมเราว่าเรากำลังพัฒนางั้นเราทำให้รู้นะเราแค่ตัวเดียวพุทโธให้รู้ให้ตื่นให้รู้ทันรู้อะไรก็ได้จะรู้กายก็ได้รู้ใจก็ได้หรือรู้อย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องไปรู้ว่าเป็นกายก็ต้องรู้เป็นใจแล้วมันรู้ให้มันตื่นให้มันเบิกบานอยู่ทุกขณะแล้วมันเป็นอารมณ์เห็นทุกข์แล้วดีออกจากทุกข์มันจะไปมันเป็นของมันเองแล้วเราไม่ได้ทำมันได้ถ้าเราจะไปทำมันจะเข้าไม่ถึงถ้าเราตั้งใจว่าเราจะปฏิบัติให้ถึงเนี่ยยิ่งไกลหายิ่งไกลหาดังนั้นก็ขอฝากขอคิดถึงเตือนใจสำหรับองค์ไหนที่พัฒนาแต่ว่านั่นแหละมัน200 กว่ารูปเนี่ยมันน้อยที่จะปฏิบัติตั้งใจที่จะศึกษาธรรมะให้ดูว่าจริงๆมันน้อยมันทำให้เราหายง่วงไปได้เหมือนกันกำลังเดินกับความสงบมันตื่นขึ้นมาทีหนึ่งเหมือนพญานาคที่มันหลับเฝ้าทางพระพุทธเจ้าตรัสรู้อีกแล้วนี่เห็นไหมหลับอีกจนว่าพระพุทธเจ้านิพพานหมดไปองค์หนึ่งนะองค์ใหม่พุทโธอะไรมามันจะอิ่มเลยหลับก็นอนหลับอย่างนี้ตั้ง4 พระองค์เราที่ดูอย่างเดียวของพุทธะไม่รู้องค์นั้นจะเป็นยังไงแต่ว่าได้พยากรณ์แล้วได้รับพยากรณ์แล้วมันต่อไปจะเป็นยังไงถือว่าไม่ใช่เล่นเลยครับหลับเป็นพุทธังโดไอ้นี่เราหลับแค่นิดๆไม่เหนื่อยอะไรแต่เราหลับแค่นี้เดี๋ยวมันก็ตื่นแล้วน้องแข็งเดี๋ยวเราก็ไปตื่นแล้วเสียทีละครั้งกินข้าวต้มเป็นวันมีบางพวกผมสมัยก่อนเป็นรุ่นพี่แต่เดี๋ยวนี้เป็นรุ่นศิษย์แต่เดี๋ยวนี้ก็ตายแล้วชื่อหลวงพี่พนมไม่เอาคนตายมาอาจารย์จะพูดให้ฟังก็เรียกว่าไม่ได้นินทาแต่ว่ามันเล่าให้ฟังแกบอกว่าแกปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าแต่ว่าชาตินี้ผมขอพักผ่อนแกศึกษามาแต่ก่อนว่าตำราเนี่ยอ่านมันก็เรียนมันก็ดูที่วันเราเนี่ยต้องสมบูรณ์ชอบมากแล้วก็พูดด้วยแต่ว่ามันเคยมีแต่ว่าชอบกับเพื่อนเราอะไรอยากจะมาน้องมาเรื่องอื่นเราหมดเลยแค่ว่าเราเสื่อมเข้าไปพักผ่อนจะบอกพักผ่อนอันนี้เสื่อมลงไปจะเป็นก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าขี้เกียจไม่ได้ทำก็ต้องขอความหวังใหม่พ
สึกอีกพอสึกอีกแล้วบอกว่าท่านที่วัดชื่อที่วัดจะพิบาลโลกเขาไปพามาบวชพอบวชปีแล้วก็ไปตอนนั้นไม่รู้เป็นทะเลาะอะไรเขาไม่รู้เป็นฆ่าคนตายเป็นโกงเป็นตลาดแล้วแต่ที่สุดแล้วที่เกี่ยวกับตายจะปราศจากเป็นนั้นพุทธวจนะบอกตัวเองเป็นปัญหาเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพุทธวจนะเป็นคนตายก็มีหลวงพี่ดุติคนหนึ่งสมัยก่อนเคยปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกันอธิษฐานแล้วมาถอนไม่ออกเคยอธิษฐานเพราะตอนนั้นสมัยที่อธิษฐานเป็นพระพุทธเจ้าอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธองค์โตอธิษฐานด้วยพลังจิตที่ศรัทธาพลังจิตที่ศรัทธามันเข้มแข็งมากแล้วพอมาถอนตอนที่พระพุทธเจ้าไม่มีจะไปถอนไม่ออกดังนั้นเวลาเราปฏิบัติธรรมเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราจะเคยอธิษฐานเคยปรารถนาอะไรมาก่อนไม่รู้แต่ถ้าคนไหนทำความเพียรจนเข้าไปถึงสัจจะปัญญีว่าเป็นความเพียรมันจะเป็นทางจะไปถึงสัจจะปัญญีสัจจะตัวว่าสัจจะปรมัตถ์สัจจะปรมัตถ์นี่ก็จะรู้ตัวเองจะรู้ตัวเองว่าตัวเองปรารถนาอะไรจะรู้ตัวเองว่าอธิษฐานอะไรไปแล้วก็จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยปรารถนาที่จะสร้างบารมีที่จะปรารถนาหลุดพ้นตัวผมนี่ผมรู้นะไม่ได้บอกผมจริงๆผมปรารถนาสำเร็จพระอรหันต์ชาตินี้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ก็ทำไปเรื่อยตั้งแต่ผมรู้ว่าตัวเองปรารถนาสำเร็จไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางให้เราไปสร้างมันต่อไปได้พอถึงสัจจะปรมัตถ์แล้วอธิษฐานจะรู้อธิษฐานความจริงทีนี้ก็จะเดินในสองอย่างแต่คนไหนสร้างความจริงก็จะมีเมตตาส่วนคนไหนที่ปรารถนาหลุดพ้นก็จะไปอุเบกขามันจะไม่ทันใจเมตตาจะไปอุเบกขาส่วนที่คนใจที่เมื่อรู้ความจริงรู้ว่าตัวเองสร้างมาต้องเมตตาแค่นี้เหมือนกันเนี่ยไม่ปรารถนาสำเร็จในชาติปรารถนาสำเร็จในชาติไหนก็ได้แต่ต้องให้พระพุทธเจ้าการันตีสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วมีความแบบเลยก็โอระทำบุญแล้วก็ปิติทำบุญกระทำจิตรับมาสุขโมกได้ทำบุญไม่ช่วยเหลือทุกคนพวกเห็นดังว่าเดี๋ยวพระพุทธเจ้าจริงมักจะมีจิตดังสัตว์บุญมีจริงแต่ไม่เหมือนกันแต่ไม่เอาปฏิบัติไปจนว่าจิตว่าคนจะบรรลุเดี๋ยวไม่ต้องบอกเลยต้องพระพุทธเจ้าบอกทำไมพระพุทธเจ้าการันตีว่าเมื่อนั้นสำเร็จแล้วอยู่ในขีณาสองพระพุทธเจ้าปฏิญาณประกาศว่าเป็นผู้สำเร็จมีความตั้งใจไว้อย่างนั้นที่เราเรื่องการทำเรายังไม่รู้ตัวเองว่าเราต้องการเป็นบางคนเนี่ยต้องการเป็นพระอรหันต์แต่ว่าในอดีตอธิษฐานมาจนมันก็ขาดกันไปไม่ได้บางองค์จะปล่อยวางสิ่งที่ว่างสร้างมาเป็นสิ่งที่จะไม่เอาอะไรที่จะไปมรรคผลนิพพานแต่มันไปไม่ได้แล้วมันทำให้มันขาดกับอธิษฐานยกเว้นแต่องค์ที่ถอนด้วยพลังปัญ
ดังนั้นอะไรอันหนึ่งเราต้องทำตัวให้ดีรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจให้เป็นหนึ่งไม่ได้รวมขันธ์ทั้งห้าให้เป็นหนึ่งรวมสติปัฏฐานทั้งสี่ให้เป็นหนึ่งรวมธาตุ18ให้เป็นหนึ่งรวมอินทรีย์22ให้เป็นหนึ่งรวมอินทรีย์22มันให้เป็นหนึ่งแล้วท่านจะรวมปัจจัยการตั้งแต่วิชาจนถึงมรณะให้เป็นหนึ่งแต่เราส่วนมากเราไม่รวมสัมมิจฉาสัมมิจฉาสัมมาทำไปต้องมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้แล้วมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้แล้วมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้แล้วมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้มันไม่เป็นหนึ่งพอไม่เป็นหนึ่งมันก็ทีนี้ถ้าเราจะรวมปัจจัยการตั้งแต่วิชามาเป็นอริยสัจปัจจัยการตั้งแต่อวิชชาถึงมรณะนั่นคือตัวทุกข์เป็นสิ่งที่เราต้องกำหนดรู้อะไรเราเป็นเหตุให้เกิดปัจจัยการอะไรเราเป็นเหตุให้เกิดอวิชชาอะไรเราเป็นเหตุให้เกิดสังขารอะไรเราเป็นเหตุให้เกิดวิญญาณอะไรเราเป็นเหตุให้เกิดนามรูปอะไรเราเป็นเหตุให้เกิดสลายอะไรเราเป็นเหตุให้เกิดปัสสาวะอะไรเราเป็นเหตุให้เกิดวิญญาณอะไรเราเป็นเหตุให้เกิดตัณหาอะไรเราเป็นเหตุให้เกิดอุปาทานอะไรเราเป็นเหตุให้เกิดภพอะไรเราเป็นเหตุให้เกิดชาติอะไรเราเป็นเหตุให้เกิดชราอะไรเราเป็นเหตุให้เกิดมรณะแต่เราก็ถ้าเราไปมัวท่องไปพิจารณาทำแล้วก็เหมือนวัดเตนที่มันไปอยู่ที่กว่าตรงเนี้ยมันไปวนไปเอาวนกลับมันไม่เกาะแต่ตัวมันได้เหมือนกับเรียนสังขารติดฐานอย่างไปถึงแค่นั้นมันไม่ข้ามโกรธเหมือนการจับหลักที่อยู่บนเสากระโดงหรืออะไรทำกลางมาการวัดในประสาทเกาะตกอยู่ที่เสากระโดงแล้วก็บินไปข้างบนฝั่งไม่เห็นเลยคุยว่าบินขึ้นไปสูงแล้วก็บินได้มาเกาะที่หลังบินไปข้างหน้าอีกนิดเลยมันถึงเห็นฝั่งเลยไปไม่รอดถ้าคือไปคือตายถอยกลับมันเป็นคำพูดแต่เมื่อใดการไม่แสวงหาธรรมมันกลับมาการนั่นก็คือจิตเรือหรือเสากระโดงก็คือกายการก็คือจิตมันไม่แสวงหาความคือมันไม่การแสวงนิพพานที่อยู่ข้างนอกมันกลับมาพิจารณาตัวมันเองแล้วก็มาพิจารณาเรื่องที่มันน่าใช้พอที่ว่าเรื่องนี้เราสลายเดียวกาก็ตายเอาการตายจากคนเราแล้วยังอีก10 นาทีกันว่าเวลาจะนิพพานนะครับยังอีก10 นาทีเราทำยังไงให้รู้ให้เป็นให้เป็นว่าชื่ออะไรคือตัวของเราในโลกที่มองดูไปดีอย่างมานั่งอยู่ตรงนี้เกือบ200ตัวของเราอยู่คนเดียวเมื่อตัวของเราอยู่คนเดียวเรามานั่งเรียนรู้ตัวเราเป็นยังไงเป็นทุกข์กายเราเป็นทุกข์ไม่ใช่ไหมมันเป็นอาการมันง่ายแล้วก็ทำจิตซื่อๆเลยก็เทียนรู้ซื่อๆรู้เฉยเดี๋ยวไปปฏิบัติเองแต่นี่เราเสือกรู้อยากรู้เรื่องกูไม่ได้รู้เรื่องเพื่อนกูปวดหัวอยู่นั่น
มันมีข่าวมันมีโทรทัศน์ช่องเสือกรู้ว่าเขาอุตส่าห์บอกเป็นมันไปแสบไปเสือกรู้เรื่องอะไรทำแล้วคนก็ชอบนะเสือกรู้ได้ไปรู้เรื่องเพื่อนแล้วก็ปวดด้วยนะไอ้คุณไม่ธรรมดาคุณไม่รู้ว่าเป็นยังไงโอ้ยกย่องด้วยนะแล้วขายดีด้วยเป็นนักเรียนตัวข่าวทีวีเรื่องดีๆที่เรามาปฏิบัติมันไม่เคยออกถ้าออกต้องทำแต่ข่าวไร้ๆข่าวมันไม่ถามแล้วผมปีนี้ก็โชคดีข่าวเด็ดโชคดีเรื่องยอดอะไรกันเราไม่ได้จ้างมันมันแหกมาไม่รู้จะกี่ช่องเจ้าวัดไหนเจ้าวัดไหนจะมาสัมภาษณ์พอดีผมไม่รู้การจัดยังไงมาก็ไม่รู้จะกี่ช่อง5ช่อง8ช่อง3มาทำจะเอามานั่งคอยจะ3 4 เดือนไม่ได้โกหกผมอาจารย์เจ้าวัดกับที่นี่คนแต่พอดีผมเป็นบรรยายที่ผู้ที่จะมารอ3 ชั่วโมงโยมเอาพุ่งมาทอดกระถิ่นพอทอดไปแล้วทอดกระถิ่นเสร็จแล้วโยมใครเป็นเจ้าของพุ่งเอาพุ่งไปนับแล้วก็จะเอากลับบ้านนับแล้วก็เอาไปให้กรรมการจะได้รู้ว่าของเจ้าของพุ่งแต่ละพุ่งจำนวนเท่าไหร่ทีนี้มันมีโยมก่อนไปหยิบเอาพุ่งเพื่อนมาเพราะมันแล้วมันเป็นคู่กรรมกันนะเนี่ยกรรมอย่างฉันไอ้2 คนเนี่ยในหลวงพูดอย่างนี้ไม่รู้ไปออกทีวีเอาไปข้างนอกเขาเป็นได้ยินแต่ก็พูดความจริงเป็นยังไงก็ช่างมันก็ไปหยิบมาโดยไม่ได้เจตนาแกอ่านหนังสือไม่ออกเรื่องการเสือกทำพุ่งเหมือนกันเองเป็นพุ่งล้อเหมือนกันเองแต่ของเขาเขียนหนังสือว่าแต่ที่เขาไม่ได้เอามานับเอามาดูกับผู้ติดเอามาดูกับผู้ติดแล้วก็เอาถวายวัดมันจะได้เอาไปไอ้เจ้าของพุ่งมันก็มีแต่ทำไมมันมีครั้งแล้วมันหายไปหมดเนี่ยโวยวายกันใหญ่อย่างนั้นแล้วผมก็เรียกว่าผู้ไอ้คนที่พุ่งไปโยมนะจะได้บุญ2 ต่อไปเอามาทอดแล้วแต่พุ่งแล้วแต่ว่าเพื่อนช่วยทำให้แล้วก็ไปดูสุขหมดแกก็บอกเขาทำใจได้ทีนี้ดันไม่พอไอ้คนที่เราโยกพวกไปด่าคนที่บ้านที่นี่ไปกันเรื่องใหญ่ไปแจ้งตำรวจก็มีหลักฐานว่าใครยิงมันยังไม่เมื่อแต่พวกข่าวก็เป็นข่าวมันก็มาหากันจะมาทำบ้านตอนนี้ผมไม่อยู่ก็ไปหาวัดก่อนอดีตในกำนันพอพูดนักข่าวไปพอนักข่าวมันก็ลงมาจากสวนคือด่าไม่ได้สัมภาษณ์ไปก็เลยเปิดเรื่องนี้ติดไหนไอ้พวกเที่ยวไปทำให้ตึกผมออกไปทั่วโลกเลยวัดผมอยู่มา20 กว่าปีแล้วไม่เคยมีปัญหาเรื่องกระถิ่นจะทำไมแต่ไอ้คน2 คนเนี่ยไม่เคยเข้ามาที่วัดเลยแล้วก็มาเข้าปีนี้แล้วทั้ง2นี่ก็เป็นคู่ทะเลาะกันมันอะไรที่มันจะเป็นจัดสรรคู่ทะเลาะกันแล้วก็มันก็เป็นเหตุเป็นเรื่องเป็นราวไอ้นักข่าวผมพาไปกันโดยที่ผมไม่ได้เรียกมาแล้วไม่ได้จับเลยโอ้นี่ข่าวเปลี่ยนข่าวไม่ดีข่าวอะไรมันจะแหวกแล้วไปดูหนังสือพิมพ์อะไรข่าวที่ดีๆเนี่ยที่ว่าปฏิบัติอย่างนี้มันไม่มาแล้วออกว่าว่าปฏิบัติทำมันถ้าได้บอกเขาไปชาติเรียกไปแต่ข่าวหลายข่าวจะไม่ดีที่เขาไม่อยากให้ข่าวเสือกรู้แล้วคนก็สนใจด้วยและสังเกตในข่าวมีเรื่องไม่ใช่เรื่องอะไรเรื่อง
รื่องที่ดีเอามาพูดถ้าเราเห็นไหมที่พระเรามาปฏิบัติมันไม่ออกแต่พระไหนที่ไปดูจะเอาตัดเลยกัญชาเสรีเนี่ยผมขอร้องดูก็ดูนะอย่าไปโชว์ไอ้นี่ไปสร้างหลวงพ่อดึงโอ้โหผมว่าขอกัญชาไปจะไปโชว์เรื่องไม่ดีเนี่ยมันชอบถ่ายเพื่อนนอนอะไรไม่ดีชอบไปถ่ายแล้วไปส่งไปให้เพื่อนและไอ้เพื่อนคนก็ส่งไปให้เพื่อนก็ส่งไปเพื่อนชอบไปทั่วโลกเรื่องไม่ดีอย่าไปถ่ายขอร้องแล้วก็ทำให้ตัวเองชิบหายแต่เราเห็นว่าเป็นเรื่องสนุกต่อไปในโทรศัพท์ทำให้ภาษาจึงทำให้ร่างสมัยนี้เหลือแสนกว่าธรรมดาในปกติในภาษาจะ400,000 กว่าของภาษาเหลือ300,000 หรือ300,000 ที่เรียนอยู่100,000 กว่าที่อยู่ในป่าปฏิวัติทั่วประเทศที่100,000 กว่าที่สวรรค์ที่สร้าง100,000 เดี๋ยวนี้ปีนี้เหลือแค่100,000 กว่ามันวัดไปเรื่อยๆนะครับบวชที่นี่ในภาษาที่มีพระราชพัฒน์บอกว่ามียังมีนะผมไปอยู่22 ปีที่ไปอยู่ที่วัดโพคอยไม่มีเลยพระราชพัฒน์สมัยก่อนผมแรกผมบวชมันพระราชพัฒน์ไม่มีเลยพระราชพัฒน์เขาไม่รู้เป็นไงแล้วสมัยก่อนบริษัทอะไรกันเขายินดีที่ให้พระบวชเป็นพรรษา120 วันเดียวไม่ได้ให้รับแค่2 อาทิตย์หมดเลยแล้วผมบวชมายากหมดยากพระเก่าเขาตายด้วยพวกเราจะตายไปทีละเนี่ยที่มันหลายคนนะตายไปแล้วหลายคนใกล้ถึงคิวผมแล้วพวกรุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นกูตายเดียวตายผมมาอยู่สมัยหลวงพ่อทองแล้วคุณหลวงพ่อทองอยู่มาเรียนกรรมฐานตะโพนะครับเป็นอาจารย์กรรมฐานยุคน้องผมก็องค์แรกได้เห็นตั้งแต่ท่านอยู่ที่นั่นก็เดินไปเรียนตั้งแต่ที่นี่ยังมีศาลาหลังเดียวที่จะเป็นเด็กแล้วก็มีหลวงพ่อเสน่ห์เดียวตายแล้วอาจารย์ตายพอพุทธทาสก็ตายเนี่ยพอจากก็ตายแล้วมีผู้เทศที่ผมไปได้หลวงปู่เทศหลวงปู่หาปิดผมก็ไปอยู่ด้วยหลวงปู่ศรีผมก็ไปอยู่ด้วยหลวงพ่อชาหลวงพ่อประเดิมข้อขาวตายหมดเลยเราก็ยังอยู่อย่างนี้เนี่ยผมก็กำลังจะตายผมตอนนี้ผมตายไปประมาณ20,000 กว่ายังเหลืออีก10,000 กว่าวันนั้นผมอายุ36 ปีตายหมดเวลาเลยตายวันเสาร์รุ่งวันอาทิตย์ยังเหลืออีก10,000 กว่าวันเหมือนกับวันนี้ตรงนี้มากหมดเวลาก็ขออนุโมทนาที่ผมมาพูดเรื่องนี้เลยนะครับทั้งเรื่องละเอียดก่อนทั้งเรื่องอะไรรวบรวมมานี่คือความ
รื่องเศร้าหมองจิตใจใดที่มันเกิดมีขึ้นมาแล้วก็ปรับละลายหายไปด้วยพลังสมผลแห่งทานที่ได้เสียสละจากทานทั้งสิ้นมาแล้วศีลใดที่ท่านสำรวมระวังยังไงจะเป็นปกติขอพลังสมผลแห่งศีลจงบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงประสบพบความสุขความเจริญรุ่งเรืองในโภคทรัพย์ปัญหาระดับประการที่มันเกิดมีขึ้นมาแล้วก็ปรับละลายหายไปด้วยพลังสมผลแห่งศีลแต่ก็ยังพอผู้ที่มาสมหวัยสมฐานะสมหน้าที่สมาธิอันใดที่ท่านตั้งใจบริกรรมภาวนาฟังธรรมด้วยดีจนจิตใจสงบแน่วแน่นิ่งลงไปในขณะจิตทั้งของนั้นจิตนั้นตั้งมั่นไม่หวั่นไหวนั้นเกิดจากพลังแห่งสมาธิในขณะจิตนั้นจะยกบันดาลให้ท่านทั้งหลายไม่ว่าจะคิดทำสิ่งใดจนสมเร็จว่ามุ่งมั่นปรารถนาด้วยอำนาจใจตั้งมั่นเกิดจากพลังแห่งสมาธิในขณะจิตนั้นธรรมะอันใดได้ยินได้ฟังแล้วในรุ่งอรุณของวันนี้ก็ขอให้เป็นข้อคิดอันดีเตือนใจขอให้เกิดดวงปัญญาสว่างไสวขึ้นมาในดวงจิตสามารถพิจารณาตัวเองเห็นตัวเองรู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองรู้จักฝึกหัดตัวเองรู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองและโอ้ภาวะแห่งความเป็นทุกข์เกิดจากธรรมะเกิดจากปัญญาที่ได้ยินได้ฟังแล้วในรุ่งอรุณของวันนี้ถ้าพวกเราทั้งหลายอยากมีว่าใจเกิดในวันจะทุกข์ก็ขอให้สมบูรณ์ผลเป็นสมบัติทั้งสามประการถ้าพวกเราทั้งหลายให้เบื่อหน่ายคิดที่จะกลับจากความทุกข์ทั้งปวงทั้งหมดนั้นจะเพิ่มพูนสร้างสรรค์ศรัทธาศึกษาในพุทธธรรมคำสั่งสอนขององค์พระบรมศาสดาและพระอริยสาวกอริยบุตรทั้งหลายด้วยการน้อมนำมาขอคิดให้ควรทำความเข้าใจให้รู้จักให้รู้จริงให้รู้แจ้งให้รู้จบเป็นวันความกังขาและวันความสงสัยแล้วน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยศรัทธาเป็นผู้ที่เจริญด้วยความภาคเพียรเป็นผู้ที่เจริญด้วยสติให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยสมาธิให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยปัญญาจนมาเกิดญาณปัญญาอาสวะกิเลสที่เป็นทุกข์ให้หมดไปสิ้นไปเป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพานโดยที่สุดทุกรูปทุกนามทุกท่านได้เวลาแล้วหลักเกี่ยวกับเรื่องไปไหนอันตรายหมาเขาเดือดร้อนไม่หอนไหนนิมนต์ครับทางคณะพระอาจารย์แล้วก็พระบริวารศิษย์นิมนต์เจ้าค่ะแล้วก็อาคารตุกกะด้วยอาคารตุกกะไหนไม่รู้ใครดูแลอยู่ไม่รู้อาคารตุกกะอาคารตุกกะอาจารย์ที่มาจากข้างนอกก็ทำงานเที่ยวเยี่ยมเยียนวันนี้มนต์นะครับมาขอกับพระบริวารกับการอนุเคราะห์ที่เป็นได้บุญนะครับเอาบุญด้วยก่อนเลยกระตังเอาไว้ทีหลังเอาบุญด้วยก่อนสำรวจแถวคงจะไม่ได้ไปไหนมั้งแต่ที่หนึ่งครบแล้วก็เรียบนะครับแต่ที่สองแต่ที่สามแต่ที่สี่แต่ที่ห้าแต่ที่หกแต่ที่เจ็ดอาจารย์พิลาที่หลังกับทำน้ำมนต์พระอาจารย์ทำถูกใจน่าดูสมมติว่าพวกนี้ถูกใจน่าดูเอา
มมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังพันเตสัมภะหุลาสังฆาทิเสสาอาปัตติโยอาปัตถิงอาปัตติปริยันตังเอกัจจังชานามิเอกัจจังนะชานามิรัตติปริยันตังเอกัจจังชานามิเอกัจจังนะชานามิราปติปริยันตังเอกัจจังตรามิเอกัจจังนะตรามิรัตติปริยันตังเอกัจจังตรามิเอกัจจังนะตรามิอาปัตติปริยันเตเอกัจเจเวมติโตเอกัจเจนิเพมติโตรัตติปริยันเตเอกัจเจเวมติโตเอกัจเจนิเพมติโตโสหังสังฆังตาสังอาปัตตินังอิทันตะปริวาสังยาสิงสังสเมสังโฆอาสังอาปัตตินังอิทันตะปริวาสังอาคาสิโสหังปริวาสามิเอทยามะหังพันเตเอทยะติติมังสังโฆทาเรตุวัตตังนิขิตามิปริวาวัตตังนิขิตามิปริวาสังนิขิตามิอุสิยัมปิวัตตังนิขิตามิปริวาสังนิขิตามิตติยัมปิวัตตังนิขิตามิปริวาสังนิขิตามิอุปปังสวันทามิพันเตสัพพังอปตาทังคัมมะเมพันเตมะยังตตังมินาอนุโมทิปะทังสามินาตตังปุญญังไมหังคาตทังสาธุสาธุอนุโมทามิเดี๋ยวอยู่กันก่อนนะครับหลวงพี่ที่อยู่ทางแผนกอาหารก็นิมนต์แต่ก่อนวันนี้หลวงพี่วายโยท่านเป็นเจ้าภาพทุกวันนี่แหละพาลูกศิษย์ลูกหาทางต่างประเทศเขียนชื่อฝรั่งเต็มพร้อมกับคุณโยมนิวัฒน์คุณหมอดารุณีวิสเกตโรงพยาบาลโดยหล่อเป็นเจ้าภาพท่านอาจารย์บอกว่าโยมที่อุปถามทุกวันตายมาเช้านี่วันชื่อคุณโยมโฮเก็บกิมอยู่สิงคโปร์เลยนะจันวายอยนะครับสิงคโปร์นะครับตอนที่โทรบอกโยมนะรับพรกับสงฆ์หมู่ใหญ่ว่าอนุโมทนาได้อุปถามโอเก็บกิมรายชื่อที่โยมแต่ละวันถวายปัตตาหารถวายจตุปัจจัยผ่านทางอาจารย์วายโยทุกวันจนตลอดงานตลอดครับ
ครับรับพรอาจารย์มาโยบอกโยมด้วยนะรับพรจากสงฆ์หมู่ใหญ่ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกัปปะปันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาเววันจันโตตานิมนต์ลาวัดลาพระก่อนนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมานิมนต์คณะไว้เป็นจำกราบพระมหาเถระครับผมกราบนิมนต์พระบริวารศิษย์กราบไว้เป็นกรรมทุกรูปเลยนี่กราบองค์เดียวกราบทั้งหมดเลย วันนี้แถวที่3นะครับแถวที่3นิมนต์คณะจำไปตักอาหารก่อนเลยครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวค่อยลุกนะเดี๋ยวให้อาจารย์กำไปก่อน
คุณโยมโคเทียบพิมมรณกรรมชะตาวันที่1 เดือน 3 ปี 1949มรณะ14/12/2022เผื่อใครจะไปซื้อหวยถูกหมดนะครับนิมนต์อาจารย์กรรมไปก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้แถวที่ 3นะแถวที่ 3 อย่าไปรับแถวตรงนี้นะครับไปอ้อมตรงหลวงพ่อทันใจนะวิหารน้อยๆเนี่ยจะได้ดูสวยงามเวลากลับก็อย่าไปรัดมานะไปตามทางนะเดินไปตามทางนู้นไปรับไปนู้นด้วยมีอาหารเสริมอยู่ตรงนั้นมีไข่ลวกเนี่ยมีไข่ลวกมีปลาท่องโกมีอุทกังแฟมัจฉาวาลีโกมีวาลีกระด้างเปื่อยเลือกเอาตามใจชอบนิมนต์ครับแถวที่ 3มันครับหัวหน้าเดินเลยเดินแถวที่ 3เดินเลยครับปฏิสังขารโยนิโสปินดปาตังปฏิเสวามิเนวทวายนะมัทายนะมันดนายนะวิภูสนายะยาวะเทวะอิมัสสกายะสถิติยายาปนายะวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกายะอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังรามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหาโลจาติยะถาปัจจยังบวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังยะทิทังปินดปาโตสัตุปะหุญจะโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสัตโตชีโวสุรุโอสัพโพปนายังปินดปาโตอธิคุตนิโยอิมังปูติกายังปัตตวาอติวิยะทิคุตนิโยชายะติพิจารณาไปด้วยนะพอชเนมตันยุตุงเอาพุงเป็นประมาณ ปฏิสังขารโยนิโสปินทบาตังแถวที่ 4ต่อเลยนะครับแถวที่ 4ต่อไปเลยแถวที่ 4ต่อแถวที่ 5ต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปรัดคิวกันนะไปกันตามวาระเราเรียกว่าตามวาระถ้าเราไปต่างประเทศนะครับเขาจะยืนเข้าแถวตามลำดับกันเลยครับใครไปแซงคิวไม่ได้แม้กระทั่งเวลาเราจะไปจ่ายตังค์ผมมาโดนแล้วครับเราก็คนไทยเนาะพอจ่ายตังค์นี่ก็แซงคิวจะไปจ่ายตังค์ฝรั่งไม่ยอมครับฝรั่งต้องให้ไปเข้าแถวนู่นอยู่ต้องไปเข้าแถวนู่นอยู่จะมารับคิวจ่ายนี่ไม่เอาขนาดเราตังค์ไปให้เขานะก็ต้องไม่เอาเลยแล้วก็จ่ายช่องจ่ายเงินสดก็เป็นช่องจ่ายเงินสดช่องจ่ายด้วยบัตรเครดิตก็เป็นช่องจ่ายบัตรเครดิตนะไม่ปนกันนะโอ้ยเขามีระเบียบแล้วเขาก็รู้ว่าฝรั่งเขาก็รู้ใครมาก่อนมาหลังใครมาก่อนก็เข้าก่อนใครมาทีหลังก็ไปทีหลังเขาจะไม่สลับกันไม่แซงคิวกันมันเป็นกฎกติกาที่เราทำกันมานานแล้วกฎกติกาที่ทำกันมานานแล้วอยู่มนนะแถวที่ 6แล้วแถวที่ 7ก็ตามไปเลยแถวที่ 7ไปแล้วก็แถวที่ 1ตามนั่น
แถวที่หนึ่งไปแล้วก็แถวที่สองตามมีมนต์และพิจารณาตามเอาภูมิเป็นประมาณนะครับเอาภูมิเป็นประมาณอย่าตักไปมากนักเอาพอประมาณได้เอาไว้เผื่อไว้กลางวันบ้างเผื่อไว้กลางวันบ้างนะครับ112ขอกราบขอบพระคุณครับท่านพระอาจารย์สอยเช้านี้ก็เป็นธรรมเจ้าหนึ่งศรัทธาญาติโยมเจ้าวันที่14ธันวาคมพุทธศักราช2565เดี๋ยวท่านพระอาจารย์เชื้อถ้ายังไม่กลับยังอยู่ที่วัดนี้อยู่ก็นิมนต์ตรงนี้ก่อนนะครับท่านพระอาจารย์เชื้อวัดเจ็ดลินสลับสับเปลี่ยนครับตุลุงยองท่านชัยวัฒนาคเสโนคือท่านไปฉันก่อนสลับกันนะครับตอนนี้พระสงฆ์ครูบาอาจารย์กำลังไปฉันรับภัตตาหารเป็นข้าวต้มเป็นไข่ลวกจังหันเช้าลองท้องไว้ก่อนรอบสายเพิ่นก็จะมีทำอยู่ข้างในนี้เบาไปเนอะอาจารย์สิริชัยเสียงข้างในนี้เบาไปนิดนึง1 2เทสตั้งอีกนิดนึงโลโอ้อย่างนี้อาจารย์เชื้อไม่ค่อยสบายพรุ่งนี้ก็เสียงคงดีขึ้นนะครับท่านก่อนนิมนต์ทุลุงก่อนเปลี่ยนกันก็เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนทุลุงไปฉันก่อนปะเวลา15 นาทีไปฉันกันไปฉันนั้นผมจะไปก่อนวันนี้ก็อนุโมทนากับเจ้าภาพคุณนิวัฒน์คุณหมอดารุณีวิสเกตโรงพยาบาลโดยหล่อพร้อมกับครอบครัวที่ได้แจ้งเจตนาแจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารน้ำปานะตลอดทั้งวันแล้ววันพวกนี้วันพฤหัสบดีก็โยมจันทาทรตันพร้อมญาติน้องวันพรุ่งนี้วันที่15วันที่16นี่ยังว่างอยู่เนอะญาติโยมวันที่16นี่ยังไม่มีเจ้าภาพใครจะแจ้งความประสงค์ก็ขอเจริญพรในวันที่16นะส่วนวันที่17นี่ก็หลายคณะ17ธันวานี่มีนายณัฐพงศ์สายพวงแก้วคุณชวีวันกาญจนาพิทักษ์ห้างหุ้นส่วนจำกัดสุชาดาพาณิชย์แม่พิมพาสุยพลและนางสาวกมลพัฒน์ศรีอุดมเวชและวีรชัยเวชพันธ์เภสัชอันนี้วันที่17ธันวาวันที่16-17นี่พระสงฆ์ที่มาเข้ากรรมนี่เพิ่นจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพร่วมกันวันที่16-17ส่วนโยมบางท่านก็บ่สะดวกบางท่านเพิ่นขยับไปไล่หากันได้บางวันเพิ่นก็ทำงานเพิ่นก็ไล่วันเนาะบางท่านก็เกิดใจได้มีงานมาแทรกก็ขอเลื่อนไปวันอื่นได้ไม่มีปัญหาบางท่านก็จะเอาวันเสาร์วันอาทิตย์อันนี้ก็ย่อมได้ญาติโยมคะแนนแจ้งความประสงค์มาวันที่18นายเสกสรรนางพัชรินใจเมืองอันนี้ร่วมกับครอบครัวญาติพี่น้องวันที่19ก็โกดังลำไยโรงแรมเดอะเอิงของเจนงเยาวเขียวอ่อนนะ
โรงแรมเดอะเอิงก็ใกล้วัดนี่นะวันที่เช้านี้ป้อธนาแม่ฉัดทองนาวานุเคราะห์วันที่21ก็ร่วมกันคุณวารุณีเตชะอุทิพัฒน์ส่วนวันที่22นี้ก็เป็นพี่น้องศรัทธาการบวกบงคุณศิริญญาพร้อมกับร้านสิทธิพันธ์อำเภอฮอดวันที่22วันสุดท้ายเมื่อเจ้าคุณอภัยคุณกัลยาชัยสุอนุโมทนาบุญด้วยตอนนี้ตุลุงพร้อมแล้วก็นิมนต์นะครับนิมนต์ครับขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งขอถวายความเคารพในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ต้นพระครูนิวัฒน์ต้นพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านเจ้าอาวาสวัดปักต่างสามัคคีม่อนฤาษีและก็ถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพเจริญพรกับศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณวัดแล้วก็ต่างบ้านต่างจองวันนี้นะก็เป็นวันที่2ที่3นะเจ้าที่3ของงานตักบาตรงานปริวัติกรรมของวัดม่อนฤาษีแห่งนี้นะคณะก็กำลังมากันทยอยกันมาตอนนี้เพิ่งปล่อยแถวพระบริวารไปรับจังหันตกต้มแล้วก็อาตมาภาพก็ได้มาสลับสับเปลี่ยนกับอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็ไปอาบมันข้าวต้มด้วยกันก็มามาเอิญกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมในบริเวณวัดเนาะบางท่องก็กำลังทยอยกันมาเมื่อมาแล้วนะวัยพระนพธรรมเสร็จสับเรียบร้อยญาติโยมจะใส่ขันศีลขันสูมาใส่ขันแก้วทั้ง3ก็เจิญนึกใส่ขันศีลขันสูมาพุทโธอะระหังธัมโมปัจจตังสังโฆยติตังแล้วก็ศรัทธาจะร่วมไปปูชาใบสีขันใบสีที่กองประชาสัมพันธ์ทั้งผู้ของแม่บ้านนี่ก็เป็นการน้ำกับไฟลงคณะกรรมการที่จดลายหมายนามยังมาด้วยท่านผู้ช่วยท่านพ่อหลวงเพราะว่ามันเจ้าอยู่จะวันนี้เป็นฟ้าด้วยที่ญาติโยมทั้งหลายบนเมืองฟ้านี่เป็นฟ้าเป็นเมฆความจริงนี่ตีนฟ้ายกแต่เจ้าล่ะความจริงเดี๋ยวนี้ก็6 โมงตายแล้วเนาะสดาญาติโยมทั้งหลายวันนี้นี่ญาติโยมพี่น้องต่างบ้านต่างจองก็กำลังทยอยกันมาเดี๋ยวสดาญาติโยมก็ร่วมรับประทานอาหารกันนะเป็นขยม เป็นขยมเจริญพรโยมนะสาธุสาธุจ้ะดูงานปริวัติกรรมของครูบาอาจารย์นี่ก็จะมีเดี๋ยวพระราศีจมตองนี่เพิ่นจะเริ่มเข้าวันพุธกันเนาะ วันที่15วันที่15เพิ่นก็เข้ากรรมปริวัติกรรมเข้าปริวาสนี่ก็10 วัน10 คืนญาติโยมทั้งหลายพระสงฆ์นั้นก็มากันหลากหลายพื้นที่อย่างอาตมาวาตวาเนี่ยนะครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเนี่ยเหมือนกับดอกไม้ มีสีสันต่างๆแต่ก็สิ้น227มันกันหมดสดาญาติโยมเพราะฉะนั้น
พระสงฆ์นั้นที่เพิ่นเดินทางมานี่ก็บางตนบางองค์ก็มียศมีตำแหน่งเรียกว่ามีฐานานุศักดิ์เป็นพระครูบ้างเป็นมหากาเป็นเจ้าคณะกาอีนะเพิ่นก็จะมียศมีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ของเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอามาตัวอีหรอกมาลดมานะมาละทิฏฐิอย่างอาจารย์สอยว่านะมาประพฤติมุตฐานวิธีนี่นะมาชำระศีลศีลโสธนศีลฉะนั้นก็พระสงฆ์นั้นก็มากันหลากหลายที่เป็นเปรียบเหมือนดอกไม้เนี่ยญาติโยมดอกไม้นี่เอามารวมกันเอามาปักเป็นแจกันก็งามดีนะเหมือนกับพระสงฆ์นี่ก็มาจากลูกชาวบ้านก็มีลูกราชการก็มีลูกพลทหารตำรวจก็มีเอกมันมาหลากหลายที่นะสนาญาติโยมทั้งหลายเมื่อเข้ามาอยู่ในวัดในวาก็ถือว่าถ้าใครมาก่อนก็เป็นพี่ใหญ่บางตนบางองค์นี่ต้นบวชตั้งแต่เป็นเนรมาปิดเป็นตุเจ้าแล้วก็ลวดเป็นเจ้าวาดแต่ยังหนุ่มอยู่เนาะบางตนบางองค์นี่เพิ่นก็มาบวชยามเมื่อเท่ายามเมื่อมีอายุแก่แล้วนี่นะแล้วก็จำเป็นมันละมาหน้าทิฏฐิเนี่ยก็อย่างว่านะแล้วออมสู่ความบ้ามซื้อตาเกลือพ่อสู่กันนี่หมายความว่าละมาหน้าทิฏฐิเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาภาษาดูถึงแม้ว่าเพิ่นจะหนุ่มอายุแต่ว่าเพิ่นแก่ภาษาแต่อย่างที่เพิ่นมาประพฤติมุตฐานวิธีพระปริวาสด้วยนะเพิ่นมาลดแถวตำแหน่งลดแถวภาษาพุ่นนะถึงแม้ว่าจะอายุภาษา40-50ภาษาก็ตามแต่มาเข้าปริวัติกรรมเนี่ยต้องไว้ตุเจ้าที่หนุ่มกว่าอายุภาษาหนุ่มกว่านะแล้วก็ตุเจ้าอาจารย์กรรมก็ไว้ได้นะไว้ถึงแม้ว่าเพิ่นจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ตามอันนี้เพิ่นเป็นอย่างนี้นะสดานะเพราะฉะนั้นก็การเข้ากรรมปริวัติกรรมนี่มีพิธีขั้นตอนหลายอย่างนะประเมินเข้ากรรมมันเข้ากรรมลูกประมูลกรรมสุสานกรรมอันนั้นนี่เข้ากรรมพัฒนานะเข้ากรรมพัฒนาพุทธมบอกศาลาสร้างเมนแบ่งวัดแบ่งบาอันนั้นไปจากแต่ละเป็นเข้ากรรมธรรมดาลักษณะจะโยมที่กำลังมาเด้อไปพระลูกธรรมกับพระกับเจ้าแล้วสถานกำลังมาพระผู้เจ้าไม่ในเพิ่นปล่อยแถวเพิ่นปล่อยแถวไปแล้วก็แต่มืดนี่ก็จะรวมตัวกันบิณฑบาตทำกรรมนึงนะบิณฑบาตทำกรรมในช่วงนี้ก็เปิดโอกาสน้องสดาญาโยมติดตุ่นสีขาวพวกกันที่จิตเจตนาศรัทธาที่จะร่วมบุญกุศลในการวัสกรรมจะร่วมบริจาคให้ความเป็นการน้ำหรือว่าการน้ำกับไฟชำระหนี้ส่งจะใดก็ตามก็มาแจ้งความจำนงหมายเนื่อคณะกรรมการเมื่อก็รอจดเอาลายหมายเอานามจดชื่อเสียงเรียงนามสดาญาติโยมทั้งหลายพี่น้องจะร่วมทำบุญถวายทานไว้ภายภาคหน้าก็ดีนะจะตามไปหาทั้งเหล่าญาติกาวงศาคนที่เป็นรับเงินส่วนไปหน้าแล้วก็ต้นแต่จากไปนานพระมหาบ่ได้ยึดเจนพระบุญเป็นเขาเจนพระบุญเป็นแดนในช่วงนี้ก็เปิดโอกาสน้อมสดาญาติโยมพี่น้องกับปัจจัยน้องที่มาแล้วขึ้นสีขาวที่จะตอบแทนบุญกับต้นนะการที่มีเจตนาร่วมทำบุญทำกุศลกับการศรัทธาที่จะร่วมบุญกุศลในการทำบุญกรรม
จะร่วมบริจาคให้พรเป็นค่าพัฒนาเพลเป็นการน้ำปานะหรือว่าการน้ำกระไฟชำระนิสงฆ์จะได้กระดับก็มาแจ้งความจำนงหมายเรื่องคณะกรรมการเพื่อต่อรอจดเอาลายหมายเอานามจดชื่อเสียงเรียงนามสดาญาติโยมทั้งหลายพี่น้องจะต้องรับบุญถวายทานไว้ภายภาคหน้าก็ดีจะดันไปหาทางเหล่าญาติกาบุษาผู้ที่วันร่วงรับพระขัดไปสู่ความหลวงไปหน้าคนใดจากพระไปนานหาพระบาทบ่ได้เจ็ดพระบุญเป็นเก้าก็เจ็ดพระบุญเป็นแดงแสนเจ็ดพระบุญเป็นขนาดได้เอาประกาศความกตัญญูมุคุณกตเวทีคิดจะตอบแทนบุญคุณของตนก็จะได้มาร่วมทำบุญทำกุศลต่างๆจากเจตนาแล้วสถานญาติโยมจะเข้าสารก็ปีจำนอกก็ด้วยบูชาเข้าสารใส่บาตรมาทัศนการมาชมบารมีครูบาอาจารย์นักหนอกสดา200 บาทมันจะคุ้มไหนเงินโลกไว้นะตึ๊บไหนก่อนไม่ง่ายเนาะ2-3 คนใส่โดนก็ได้กันเนาะ2-3 วันก็เดี๋ยวนี้ผู้เจ้านักเลยโยมกันนะ300เนี่ยก็บูชาข้าวสารได้ก็โยนเรื่องที่ของอำนวยการด้านนอกแจ้งความจำลงประสงค์หมายวันนี้ความจริงนี่ก็ตะวันโผล่แล้วนะมันมีฟ้านะแต่ยามหนาวนี่กลางคืนนี่มันจะยาวกว่ากลางวันมันขับเวยเดี๋ยวนี้นะแล้วก็นานแจ้งเลยนานแจ้งเลยเพราะฉะนั้นคณะสัตยาใส่ข้าวน้ำกำกินไปนั้นโต๊ะที่บนแปะนั้นที่จัดข้าวน้ำกำกินมีถาดมีขันโตดีแม่เขาเอาไปใส่ให้นะพ่อเขาเอาไปใส่ให้นะใส่ข้าวบาตรใส่ข้าวซุปที่ให้นะแต่เมื่อเราบอกจะเอาเลี้ยงกันเนี่ยกันนะสดาญาติโยมทั้งหลายวันนี้นี่พี่น้องสดาวันนี้เป็นวันพุธเป็นวันพุธวันนี้นี่เจ้าภาพเพิ่งก็มีพิธีเพื่อเขียนเป็นอย่างสดาเด้อพิธีหรือมรรคนายกวันนี้วันนี้ปีหน้าวันนี้นะสดาปฏิมาสังจรเป็นเจ้าภาพติดต่อที่พิธีเด้อพิธีเฉลิมพิธีนี้ก็ยศเอาเข้าบัญชีนะปัจจัยก็ถวายท่านพระครูสุเมธแต่วันนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพการเทศน์ของนะพิธีกำลังโจอยู่เนาะหลากหลายที่พระอุสดาที่วัดจัดได้มีเมตตาเดินทางมานี่นะก็วันนี้สดาญาติโยมทั้งหลายดังที่ท่านพระครูได้ประกาศไปวันนี้นี่เป็นวันที่14ก็คุณนิวัฒน์คุณหมอดารุณีวิทย์สังเกตในโรงพยาบาลดอยหล่อวันนี้คุณหมอเริ่มพกยาดอยหล่อนี่นะก็จะมาเป็นเจ้าภาพพัฒนาและก็ทุกอย่างในวันนี้ก็มาแจ้งความประสงค์จะลงหมายไว้แล้วเพราะฉะนั้นของคณะสัตยาที่พิจารณาเพื่อเขียนมาเจ้าภาพเจ้าออกวันที่14วันนี้ธันวาคมคุณสิริยาสมญาณนะเจแดงเป็นเจ้าภาพการเทศในวันนี้จำเดียวพุทธนี่เจ๊มวยจะเอาขันห้อนกันนะเจ๊มวยเขาขันห้อนมันจะร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันกับเจ๊แดงก็เจอได้พระลูกกรรมบริวารไม่ประสงค์ของการชำระนิสงฆ์จำนวน500 บาทสาธุอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะเราจะขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรม
ท่านพระคุณเจ้าท่านพระคุณเจ้าพระลูกกรรมและปริวัติกรรมผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะแต่ประสงค์ออกเงินชำระหนี้สงฆ์จำนวน500 บาทถ้าหากว่าไม่ประสงค์ออกนามบอกนำเบอร์ก็ได้เบอร์อะไรเนี่ยสถานโยมเนาะพระคุณเจ้าเพิ่นมาปฏิบัติธรรมเพิ่นก็มามองโดยมามองแล้วก็เกือบทุกตนนักสดงญาติโยมนะจากที่ทุกมาสัมผัสญาติโยมเพิ่นมาคนติดตามเพิ่นมาแต่ว่าได้ประกาศพระคุณเจ้าพร้อมญาติโยมที่ติดตามเพิ่นมาบริจาคเป็นยอดปัจจัย 4,000 บาทซะ4,000 บาทแล้วก็พระคุณเจ้านำเบอร์ต่างๆเบอร์ก็หอมกันเราจะพูดในโลกเกอร์จะร่วมบริจาคคณะกรรมการยศลายหมายนามเพื่อจะไม่นานเลยว่าจะเซ็นเอายอดมันประกาศเพื่อจะเอาซองเป่ามาประกาศออกอากาศกำกับคณะนี้ขอบคุณทางคณะเจ้าหน้าที่วัดฝ่ายเห็นนะทีมงานถ่ายทอดเสียงนอกสถานที่วัดฝ่ายเห็นนี้ตั้งประจำที่ตลอดตั้งแต่ตี 3ตั้งแต่ก็สวดมนต์มาแล้วและขอบคุณทางขึ้นของทางวัดฝ่ายเห็นวัดพระป่าภูตนฝางแล้วก็พุ่นวัดพระธาตุ5 ดวงเมืองนี้แล้วก็วัดกุพารามแม่เก็บวัดห้วยตองสักห้วยตองสักเลยที่คนถ่ายทอดเสียงานนี้ขึ้นสีขาวได้ประชาสัมพันธ์เป็นการกระตุ้นทำงานบนเข้าปริวัติกรรมการเข้าปริวัติกรรมนี้ก่อนมันจะมันมีนักการชนะอยู่ทั้งสายหนึ่งแล้วก็มีปูนอันนี้ก็แม่แต่ด้วยนะที่ท่านมหาไปเข้าใส่ใต้ในกับวัดพระธาตุเจ้าสรีดอกนองแล้วก็สายจากน้อยรอนี่ก็วัดม่อนฤาษีก็จะว่ามีนักโยมแต่ว่าถ้างานเข้ากับธรรมดานี่นั่นเลิกงานเข้ากับธรรมดานี่นั่นจะเข้ากับสุสานปัจจาการเข้ากับธรรมะธรรมะให้วันนั้นก็ได้มีนั่นเนาะแต่วันนี้วันอังคารที่ก็อันนี้ถูกว่าก็อันนี้มีเพิ่มเติมใหม่มีแม่แก้วลุงเทิงนะแต่วันนั้นไว้ไฟภาคหน้าเป็นยอดปัจจัยเต็มสาบาทในคำลุงแสนบริคุณกุศลนั้นไว้ไฟภาคหน้าจำนวนปัจจัย100 บาทเต็มสาธุสาธุแต่ก็เนี่ยมองตั้งใดก็ได้ญาติโยมทั้งหลายเนาะเลี้ยงพระพุทธเจ้าถึง200-300นะอันนี้จะว่าพระกษัตริย์เจ้าเพลงให้กับครูบาอาจารย์เอาเพราะฉะนั้นญาติโยมจะร่วมบริจาคให้มองเรื่องจำพุทธนะทางกายศาลาก็เรื่องลงอีกบนเวทีเนี่ยเพราะว่าปีนี้ไม่มีไฟลอยผู้ปีก็เป็นนั่งกรรมการพวกนั้นนะปีนี้เอาที่บนเวทีเนี่ยนะไปมองได้เจริญพรต้อนรับพระหลวงทรงกินตาเปี้ยจากบนทาทิพย์เหล่าเป้าพี่น้องเหล่าเป้ามาแล้วก็วันที่3วันที่3นี้เพิ่นก็จะมีการรอองค์พระปฏิมากรพระพุทธรูปเจ้าประธานพระประธานในศาลาการประเรียนนะที่วัดมณฑาทิพย์ในวันที่3นะก็เราจะได้ไปร่วมบุญด้วยกันแล้วก็พระสงฆ์ทั้งนั้นเนาะที่เพิ่นมาปฏิบัติก็จะไปเจริญพระพุทธมนต์ทั้งหมดจะเป็นงานบุญใหญ่แห่งกรรมเริ่มที่วัดมณฑาทิพย์วันนี้ได้รับเกียรติจากพระหลวงทรงอินทราเปี้ยรวมเป็นคณะสัตยาเราหลอกเป้ามากันแล้วจากบ้านบางยมมีเพิ่มเติมนะขอบคุณทางสลายโยมนะแม่แก้วสุรีมณีโตแม่แก้วสุรีมณีโตนี่ก็เพิ่นทำบุญทานขันธ์อุทิศกรรมนาผลไปหาก้อนนานจวงแม่เตี้ยงแสนปัญญา
จำนวน5 ขัน100 บาทขันละสาวก็อยู่เนอะเอาแบงอาจารย์การหาไปวันนี้เป็นจุดที่คณะกรรมการก็รู้ที่ผู้หลวงผู้นิจจาใจของผู้นั้นคณะกรรมการท่านผู้ช่วยยศเอาลายหมายเอานามก็ขอที่ตั้งวิญญาณของแม่เตี้ยแสงปัญญาก็นางยวงก็ดีมากแปลว่าท่านนั้นไปสลับตังกานะจิตดวงวิญญาณของท่านนั้นไปสลับตังกาอยู่หน้าที่แห่งบุญกับคนใดก็ตามนะขอก็ได้อาเกิดหรือกินอย่างใดก็ดีขอได้มาพัฒนาโมทนาใหม่ทั้งเอาส่วนบุญกุศลที่แม่แก้วสุรีมณีโตได้ทำบุญการในวันนี้ด้วยนะแล้วก็มีเพิ่มเติมแม่จิ๊บทับทานนะแม่จิ๊บทับทานบ้านดงขี้เหล็กดงขี้เหล็กบ้านพวกมันกันเนี่ยเขามาไก่ท่านพวกตะโกมาดับลูกซองยินดีนะแม่ทุกดงขี้เหล็กเนาะก็ขอบุญกุศลปกปักรักษาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายหายพ้นเสียจากจังป่าประพ้องภัยทั้งหลายราชภัยโจรภัยมนุษยภัยอมนุษยภัยภัยพิบัติต่างๆที่มันออกมาหายไปโดยเฉพาะภัยทางเหนือนี่ไม่มีนะญาติโยมนะแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดมีทางเมืองนอกพวกนั้นน้ำท่วมใหญ่แล้วสถานการณ์เนี่ยแต่ตอนนี้มันเมืองกินเมืองการนะเพราะว่านะเมืองรัตนาเขาเนี่ยเมืองกินเมืองการกันมีการที่ว่ามีการในงานที่ไหนก็มาร่วมทำบุญกินทานกันในนามของคณะสัตยาวัดม่อนฤาษีโดยเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีนะรับผิดชอบใหญ่รัศดาญาติโยมมาเลี้ยงพระเจ้าพระสงฆ์ถึงประเทศมาทุกจังหวัดในประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายในร่วมทำบุญทำกุศลเป็นเด็กจากบุญกุศลที่พี่น้องศรัทธาญาติโยมแล้วก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมันจะเป็นเจ้าภาพนะอันนี้โยมแม่ถวายพระครูกันนะเอาชื่อมาแล้วนะไม่ได้เอาชื่อเขียนชื่อเดี๋ยวถวายพระครูแล้วก็ลงการซองกล่องเท่านั้นเองนะมีเพิ่มเติมมามีเจ้าเปี้ยงพี่น้องเจ้าเปี้ยงร่วมทำบุญพัฒหารอีก 5,000 บาทแล้วก็เพื่อนอีก 1,000 บาทน้องสาวอีก300 บาทรวมเป็นจำนวนปัจจัย 6,300 บาทสาธุสาธุอนุโมทนาให้เรานะอยู่บ้านไหนนะอยู่บ้านเราได้นะขอบคุณนะ6 วันป่ายนะวันนี้นี่ก็ต่อมาดึงเพื่อนโดยแล้วก็ดึงน้องก็โดยลงเป็น6,300ขอบคุณอนุโมทนากับโยมเลยนะนี่ก็จะปรึกษากันญาติโยมเดินทางมาแล้วก็เจอสถานเนาะใส่ขันสิบขันสูงมาใส่ขันแก้วทั้ง3ญาติโยมจะร่วมบริจาคให้หอมต้นนั้นโดนการใช้จัดแดงในหลวงเพื่อชำระหนี้สงฆ์นะชำระหนี้สงฆ์ญาติโยมเวลาว่าเอาไปวัดไปวาเข้าวัดเข้าวาเนี่ยนะบางบางทีนี่ไปวัดเมืองวัดห่างนะอาจจะไปเก็บผักไปหักหน่อไปเก็บพวกนี้นะเก็บแก่เก็บบ่อเกลือบางคนที่แก่นี่ถ้านกมันกินนี่นะโยมนะแล้วมันเอาไปถ่ายแล้วมันเกิดออกมาก็คือมันเป็นนกเป็นนั้นพริกแก่เนี่ยเป็นตัวตัวเนี่ยพ่อมันกินเจ็บกินลงมานะเจ็บกินลงมายังเป็นบางถึงสถานการใช้การแดงเนาะการจำรักที่ส่งบางครั้งบางทีนี่เราอาจจะได้ประมาทความกลัวเรื่องเกี่ยวกับของวัดของวานะบางเรื่องบางทีนี่ก็เอาไปเก็บไปกินก็กลัวเป็นบาปเป็นกรรมซึ่งกันและกันจากนั้นที่สุดอันนี้ดังพิจารณาเชียงนะพิจารณาเชียงนี่มันเกี่ยวกับการใช้การแดงพิจารณาเชียงนี่มันอยู่พุทธวันนะ
เป็นพ่อน้ำอยู่วัดบอกข้าหนองบัวเพื่อนก็เขียนมานะผู้ลุงก็จะมาอ่านพื้นก่อนปล่อยเพื่อนนะบิณฑบาตก่อนเนาะที่มันเป็นบิณฑบาตเพราะฉะนั้นคณะสัตยาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายด้วยเดชบุญกุศลที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องจะไปบูชาปันไฟสีดอกไม้ในช่วงนี้เอามาบูชาองค์พระเจ้าตรัสใจก็เจอแล้วโอ้ไฟส่องหน้าพระของพระพุทธรูปเจ้าหลวงพ่อทันใจโอ้งามลักษณะต้องเป็นพ่อหลวงทันใจเขานี่แหละแต่ไฟโซลาร์เซลล์ท่านอาจารย์พระครูก็จะวันนี้ถ้ามันแจ้งมามันก็ปิดคนเดียวมันถ้ามันเข้ามามันก็แจ้งส่องหน้าพระพุทธรูปเจ้าปิดฝาอยู่ที่ไหนก็หันเข้าไปยืนอยู่ที่บนศาลาบนที่พระเจ้าตรัสใจอันรักษณะมันสูงหรอกม่อนสีสดไม่นานจากพี่ไอ้ของจังหวัดพี่ไอ้วันต้องใจคณะดอกก็จะว่าม่อนสีสดยืดเดินไว้นะแล้วกลายมาเป็นม่อนฤาษีม่อนฤาษีขึ้นมาพักนับพักให้จัดแต่ก่อนให้สูงนะดอยนี่ต้นป่าแล้วก็เป็นตรงกลางต้นสองกล้องมาจะต้องเอาระดับนั้นเลยคนกลางเป็นต่ำกว่าเนื้อที่ของปักไปเนาะแล้วพี่น้องกำลังมาขอเจอหาที่นั่งแต่ก็นั่งเบียดเสียดกันนั้นไปมันสลามันกี่เนี่ยเด็กก็ให้เราว่าโอ้พอคำดังสดใสมาแล้วพอดังนี้ก็ไม่น้อยเนาะพอคำดังนี้เปิดก่อนมาสลายจะโยนอะไรเปิดก่อนโอ้อันนั้นพวกประสิทธิ์กับพวกเนี่ยพี่น้องจะห้อยทางมาแล้วก็ใส่การสื่อการส่งงานไปเรื่อยๆโยมน้องถ้าจะร่วมบริจาคให้มองก่อนเจริญพรทั้งคู่เลยพร้อมกันเทศการทำจำรานิสงฆ์จะทำบทการอ่านเข้านิพุนกุศลกันไว้ไปปักหน้าก่อดีกันไปหากันยาที่แก่ภุษาจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องปู่ป้าลุงเอามาของเอาพอดีบุญพุทธิพุทธกันสามีกาภริยาญาติโกโหติกาญาติสนิทวิเทียวสหายธรรมที่เขาเจ้าทั้งหลายได้มรณากาศมรณะไปมันเป็นกระจิตและดวงวิญญาณของเจ้าทั้งหลายบางครั้งบางทีอาจจะได้ไปสัมภเวสีขึ้นร่องมีที่พุทธิเกิดด้วยนะมีที่ลงด้วยนะขอเจ้าทั้งหลายได้มาประกาศมาบูรณาใหม่ขอส่วนบุญกุศลในครั้งนี้โดยนะดังแล้วหมายสารว่ามาได้ซองเป่าตัวรู้จะได้อ่านซองเป่ามีเพิ่มเติมในบนอินทปันนะการไปหน้า100 บาทสนามญาติโยมนึกออกด้วยชั้นตาม50 100 บาทไปหาได้ง่ายๆยุคนี้สมัยนี้ทำกันเกี่ยวกับหัวใจใครไหวก็จะได้มันมานี่ก็มันจะต้องว่ามีความศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสอยู่นั่นแม่ยวงคำอินทปันนี่ก่อนทานที่บุญกุศลผ่านเข้าไปหาคนเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรอย่างโดนอย่าง100 บาทสาธุอาจจะการไปหาคนเกิดไม่เกิดผู้แทนญาติแทนจะมองกันตื่นกันทำในวันนี้ก็เจอกันได้วันนี้อาจจะมองกันตื่นกันทำมีเพิ่มเติมนะหมายวินาราเชอินทปันก็พระพุทธพระคุณที่คุณคือสนใจนะครับตัวเองการไปหน้าเนาะจำนวน100 บาทขอพระพุทธเจ้าคุณไปซื้อทิพย์มา1 วันนะเริ่มบอกว่าแฮปปี้พุทธิโอเคครับมันปฏิบัติธรรมบนวันนี้เลยแม่สิริทิพย์ในจากปกติก็จะอยู่กรุงเทพนะมางานนี้โดยเฉพาะตรงนั้นถึงพุ่นถึงเขาดาวก็ให้หลบกันว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับวันปีใหม่คุณแม่สิริพรกับแก้วการขัดเข้าอุทิศบุญกุศลไปหาจิตและดวงวิญญาณของพี่ดากับแก้วจำนวน100 บาทสาธุโมทนาเนาะ
ในบุญกุศลที่พี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมีเพิ่มเติมไหนมีในราเจกิตตปัตให้คนดำเนินทางไปหายังจิตตบนวิญญาณของนายสระพุทธิตปัต200 บาทเด้อวัดเราเป็นนั้นก็มีเพิ่มเติมนางสาวสวัสดิ์เสาคำบริบุญกุศลในดวงวิญญาณของพระวิมลเสาคำในทวีเสาคำนายศรีวันเสาคำแล้วก็ลุงปังศรีไม่ศรี100 บาทสาธุเดี๋ยวพระคุณเจ้าก็ทำบุญเลยนะว่าโยมรู้ไว้ไปภาษาอธิษฐานมาทำหลวงพ่อทำใจนะขอให้ประพฤติปฏิบัติธรรมให้เห็นดวงตาเห็นธรรมเนี่ยมีแม่คุยแปลงเสาคำตระกูลเสานั่นนี่นะตระกูลเสาคำผู้ริบุญกุศลทำไว้ภายภาคหน้าจำนวน100 บาทแล้วก็มีน้องที่นี่พี่น้องไตนะในก้าตามไปหาพ่อกรแม่ปู่เจ้ากรรมในเวรเลยจำนวน100 บาทที่นี่ถ้าพี่น้องไตก็ไปสุขมีเพิ่มเติมอันนี้ก็มีแม่เฟยณวันวงตามไปหาพ่อตั้งแล้วก็แม่คุยเมืองแม่คุยแก้วนายจันทมาจำนวน100 บาทแม่เฟยณวันวงนี้นะตระกูลตั้งวันวงณเสาแล้วก็มีพ่อหลวงทรงด้วยอันนี้พ่อหลวงทรงอินตาเปี้ยจากเหล่ามณฑาทิพย์ร่วมทำบุญเด้อจากวัดเราก็จำนวน100 บาทสาธุอนุโมทนาในบุญกุศลในครั้งนี้โดยเด้อบุญกุศลปกปักรักษาอยู่ดีมีสุขมีอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจคิดมากาขึ้นอยู่ก็ขอให้มีใจไปแต่ในก็ขอให้มีโชคมีลาภในมาแก่ข้าศึกศัตรูมารทั้งหลายคือประกอบไปด้วยโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยามจะย่อมจันทาทอน้ำตาลก็ได้มาดูวัดเนาะมันก็ดีใกล้เนี่ยนะต้นมันจัดดาโคตรเวจะห้องกินห้องตาก่อนทั้งพุทธและโยมก็การจัดวัตถุอุทิศจานใจของท่านผู้ช่วยเขายกเอาลายหมายเอาน้ำการจดชื่อเสียงเรียงนามการกินจัดตามร่วมทำบุญกันไปหน้ากันไปหาทำยาที่กล่าวภาษาการกินแต่เก่าเราเงินพี่น้องอยู่จังหวัดระยองไว้ปัจจัยเลยนะฝ่ายนะเขาเรียกฝ่ายก็เลยชนะเลยฝ่ายที่เราจะได้ฟังเทศน์รู้ฟังเทศน์ฟังธรรมวันนี้เจ๊แดงเนาะก็จะเป็นเจ้าภาพนะมาจะร่วมรับรู้กับกันเทศกับเจ๊แดงบึ้งเจ๊บอยยาวขันนอดกินส่วนกันบางกินบางกันต้องร่วมกันอนุโมทนากับสายบุญต่างๆโดยยกมือวานสั่นไหวยกมือไหวไปภาษาพี่น้องศรัทธาจะไม่ทำเองคนมาเอามืออะไรเนี่ยไม่ทำพวกวัดซิกกันเนี่ยเนาะแม่รวยเขาพวกกำนันบุญทรัพย์ปัญญาก็จะเข้ากรรมโซสารบาจางเลยปีหน้าด้วยหรอเพราะฉะนั้นก็มนัสจาสาธุชนญาติโยมใส่ขันสิ่งการสูงมาขันเข้าทำบุญเดินขันเข้าที่เราจะมีห้องน้ำโภชนาอาหารก็ยิบโต๊ะเลิกถ้าไปนำมาเข้าน้ำอาหารมาเอาไปใส่ทั้งคู่เลยสตาร์ตอนนี้สตาร์เรื่องโยมพลังงานช่วงนี้ก็อาจารย์ก็ครูก็จะมีการประกาศประชาสัมพันธ์ในบทจะได้ยกเวรประเคนไทยไปทางท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมและเจ้าภาพการสังฆานี่พิธีขั้นตอนต่างๆองค์เทศกาเนี่ยวันนี้จะเป็นไปทางใดครูบาอาจารย์ตรงใดจ้านะเดี๋ยวจะได้มอบเวรประเคนไทยไปตามอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านอาจารย์เชื้อเราก็สัมภาษณ์อาภาษอาจารย์เชื้อจากเกตลินวัดเกตลิน
ดี๋ยวทุลุงก็จะได้ขยับนะพร้อมไปเรื่อยๆก่อนเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวทุลุงไปเรื่อยๆแล้วหมายสารรายชื่อรายนามของคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายพระคุณเจ้าก็ร่วมทำบุญด้วยและขอบคุณที่คนจะร่วมบริจาคให้พระสุรเชษฐ์นิสุสโภกันเนี่ยนะจากจังหวัดร้อยเอ็ดจากจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมทำบุญจำนวนปัจจัย300 บาทสาธุอนุโมทนาในบุญกุศลหลวงพ่อจะทำบุญเนี่ยเดี๋ยวพระปริญญาเลยนะพระปริญญาสุวินเนาะวัดเจดีย์น้ำอำเภอปักธงชัยจังหวัดอะไรโคราชนะจังหวัดนครราชสีมาเอาปัจจัยไม่นานเหลือเลยนะหลวงพ่อทำบุญแล้วเรียบร้อยประกาศไปแล้วขอบคุณนะหลวงพ่อนะขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมหลวงพ่อได้ร่วมทำบุญมาจากปักธงชัยมาจากผู้นำร่วมไก่สถานเนี่ยเราก็มีเพิ่มเติมนะศรัทธานางสุทัศน์สาวใจผู้ได้บุญกุศลตามขันทอดไปหาพอดยืนแม่สานายอนุภาพสาวใจจำนวนปัจจัย200 บาทก็โยมรักษาทุกสาธุอนุโมทนาเนาะในบุญกุศลในครั้งนี้โดยขอบุญกุศลกังวลโลภะเรื่องลดเวลาชีวิตขออธิษฐานเป็นการใส่ทิพยาเพื่อจะที่นั่นไปเบิ่งได้เจอกันได้โยมทั้งหลายแต่วันนี้นี่สดาญาติโยมมันมดดีนะแต่มันมีคนนะมันก็มดเพราะว่ามันมดเห็ดลมแสงแดดแบบนี้เนี่ยปล่อยมามันจึงมีการป้องกันนี่มันมีอุปสรรคฝักหนามแต่เรื่องต้องตักว่าฮิโรกาเนี่ยโสสานักกรรมกามันจะมีอุปสรรคอยู่5 อย่าง1ฝนตกหาใหญ่2มดงามไก่3ไฟไม่ตุ่ม4มาหอนมาเฮา5ที่เราเดือดนี่วันเล่นอะไรนะขอบคุณต่อไปมีเพิ่มเติมนะญาติโยมศรัทธาคุณแม่นางสุทัศน์สาวใจพระโพธิการไปน่าจะ100 บาทนะมีเพิ่มเติมพระคณาทิพย์สุรปัญโยอุทิศบุญกุศลให้กับแม่ฉลวยจำนวน100 บาทสาธุอนุโมทนากับท่านพระคุณเจ้าที่มาเข้าบริวารกรรมจะร่วมปัจจัยอีก100 บาทก็ขอให้องค์แม่ฉลวยได้รับส่วนบุญกุศลในครั้งนี้ด้วยนะนี่นะเดินก็เอาลูก5 ของหลวงปู่มาตั้งฝากไว้ให้เจ้าภาพไปกลับไปไหว้เมษามีเพิ่มเติมอันนี้ก็ว่าการไปหานี่แล้วไปเขียนชื่อเจ้าภาพการไปหาพ่อทองชัยสิทธิ์การไปหานายสมคิดชัยสิทธิ์การไปหานายเจมส์ยืนกับแสงแก้ว60 บาทหันรักษา3,060 บาทนะแค่300 โยมนะบูชาบัตรเข้าลูกจากการไปหาปัญญาที่กล่าวคำสาเป็นพ่อแม่พี่น้องของเราล้มหายใจจากเงินที่เคยอยู่จากผู้ที่เคยนอนจากของที่เคยนอนจากคนที่เคยได้กระทำจากกรรมที่เคยก่อจากน้ำบ่อที่เคยทับต้องบรรพจากที่อยู่ที่อาศัยการไปบอกกับรับบ่ถึงหรือบ่มีหนีบ่พ้นคนเราเกิดมาในพวกราสงสารข
ก็มีความตายเหมือนกันพบยากดีมีจนคนรวยคนบ่รวยคนทุกข์ผ่านเมื่อถึงเราตายเหมือนกันโอ้ชราญาติโยมฉะนั้นอย่าไปประมาทเรื่องการอย่าตกอุทิศบุญกุศลนี่นะอัจฉริยะคงคำเดินคงคำเดินนี้ก็จัดไปหาเจ้ากรรมในายเวรแล้วก็พ่อประยงแม่สนิทคนกำเนิดพ่อบุญเลิศคนกำเนิดอีก100 บาทนะขอบคุณเลิศสลาด้วยแล้วก็มีปรีชยาเนี่ยกาบเพื่อนโลสุมานะปรีชาอะไรเนาะท่านสัตรีปรีชาท่านสัตรีจากจอมทองเนาะปรีชากาบเพื่อนก็ร่วมทำบุญกันไปหาพบเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในายเวรแล้วก็ดันไปหายายทำพ่อสิทธิกิจโดย100 บาททุกส่วนทุกอนุโมทนาในส่วนบุญกุศลที่พ่อที่แม่ที่พี่ที่น้องศรัทธานาบุญเราได้ร่วมบุญกุศลในคราวนี้โดยเนาะบุญกุศลอันนี้ขอพบปักรักษาเมื่อมูลรักษาทั้งหลายเมื่อได้อยู่เย็นเป็นสุขมีอายุมั่นกว่ายืนมีโชคมีใจประสบแต่โชคปีโชคเดือนทุกวันทุกอย่างทั้งแม่เด้ออายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปเจ็บใจมีสุขภาพพรามาสมบูรณ์แข็งแรงหน้าแดงเสียงหลังกินท้องดำกินน้ำลงและยอมเลิกอายุวันโนสุขังพลาขออนุโมทนาในสายทานบุญของพี่น้องเจ้าหน้าญาติโยมอันนี้มาถึงวันแน่นอนสักอย่างโยมหลายอันนี้จักไม่มั่นไม่เที่ยงมันเที่ยงแท้แน่นอนอย่างกำกับเขาว่าบ้านเพียงก็ยังมีโมงบ้านโมงก็ยังมีรอยนอนหอยก็ยังมีเขียนแต่นี่เป็นการของอาจารย์บุญเพลินเพราะฉะนั้นของคณะสัตยาสาธุชนญาติโยมได้ร่วมกันบุญอาจจะเป็นเจ้าภาพเพื่อทัพเจ๊แดงนะวันนี้เพิ่งเป็นเจ้าภาพเจ้าชะตาที่เพิ่งจะได้เป็นเจ้าภาพการเทศน์การธรรมวันนี้นะสัพพะดันนังธรรมะทันนังจินติการทำบุญด้วยทำเดียวกันฉะนั้นการทำบุญผู้สูงอายุภาษาอาจารย์ครับหลวงพ่อมีอะไรครับโอ้หลวงพ่ออะไรเดี๋ยวพี่นันเหรอเชิญวันได้ก่อนหลวงพ่อเขาทำบุญเนี่ยเขาตรงมาที่ครูเนี่ยนะเดี๋ยวเขาจะทำบุญเขียนชื่อหน่อยปัจจัยให้หลวงพ่อเดี๋ยวได้เขียนชื่อก่อนเขียนนี่ก็ได้นะเขียนที่นี่ก็ได้ถ้าเราปากกาเอาปิดมาได้หนักก็ปิดมาแล้วเอาดินสอเราจะชื่อหลวงพ่อจะชื่อที่เพิ่งมาได้มียศมีตำแหน่งแต่ที่หลวงพ่อจากพวกเนี่ยเป็นไปดิกาเป็นนักสดายุโรปเป็นพระฐานานุกรมจะมีพระไปดิกาพระสมุทรพระประหลัดเนี่ยต้นมาบนพระเลขาเนี่ยดกระบีนะสดาเนี่ยตอนนี้อาจารย์ท่านพระมหาสมชาติจะไลฟ์สดตลอดก็จะมีได้ปาก็จะไลฟ์สดที่พี่น้องมาฟังกับก็บอกแล้วเจ๊หมวยเดี๋ยวให้การลงสรุปก่อนได้ไหมเอาได้บอกทำใจเลยแล้วเจ๊หมวยเอาขันห้อนแล้วการจะร่วมประมูลการเทศนะวันนี้เจ๊แดงเป็นเจ้าภาพเจ๊แดงศิริยาสมญาณนะเจ๊แดงเป็นเจ้าภาพการเทศในวันนี้แล้วก็ตอนนี้เจ๊หมวยนี่ใส่เสื้อสีแดงจะร่วมบริจาคการเทศเท่าไรก็ไม่ว่ากันนะตามแต่เจตนาสดาของท่านแล้วแต่มีเพิ่มเติมอย่างนะมีเพิ่มเติมที่หลวงพ่อนำบุญต้องขอบคุณกับหลวงพ่อปัจจัยเป็นรถพระอาจารย์ววิทย์นะธรรมจิตโตนะนามสกุลอะไรเนี่ยวัดแจ้งเนาะวัดแจ้งอำเภอบางคล้า
จังหวัดฉะเชิงเทราหรือฉะเชิงเทราเนาะเป็นจำนวนปัจจัย1,000 บาทนั่นได้1,000 บาทสาธุสาธุขอบคุณนะหลวงพ่อนะโอ้โหวันนี้ขาดนักด้วยก็มีขอประกาศอีกครั้งหนึ่งนะหลวงพ่อพระอาจารย์ประวิตรธรรมจิตโตนะวัดแจ้งอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมประมวลปัจจัย 1,000 บาทสาธุสาธุอนุโมทนาแล้วก็มีแม่เป้าพี่น้องไก่ไปสุขาไปสุขาพี่น้องไก่ร่วมประมวลดังๆนะจำนวน100 บาทสาธุสาธุวันสุดท้ายพี่น้องไก่เรื่องเอาของมาแห่พี่น้องกันละครับผมหลวงพ่อทำบุญถึงวันก็มันจดชื่อก่อนนะเดี๋ยวจดชื่อก่อนนะจดที่นั่นมาจดที่อะไรเดี๋ยวผมอ่านมีเพิ่มเติมอันนี้ก็รับรางวัลการทาโดพวกตอนบนตอนแปลหาข้อหมาแม่ดูแล้วก็เจ้ากรรมในเวรอย่าง100 บาทสาธุแล้วก็มีครอบครัวของแม่สุวินันท์นะสุวินันท์บุญทาเนี่ยก็อยู่บ้านต้นแหนหลวงพี่น้องกลุ่มแหนหลวงพี่น้องไทยเฟิร์นการไปหาเจ้ากรรมในเวรก็เกิดแต่50 บาทพี่น้องตัวแหนน้อยตัวแหนหลวงมาแล้วแม่เพลุงซื่อเนี่ยนี่พี่น้องไก่แม่เพก็ร่วมประมวลเจ้ากรรมในเวรเพราะเกิดอีก100 บาทจากสาธุสาธุแล้วก็มีนะแม่เพ็ญศรีอุปถัมภ์อยู่ที่คุณครูสมดังขัดเข้าไปหาเจ้ากรรมในเวรเพราะเกิดไม่เกิดเทวเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าแดนเจ้าแห่งเจ้าหนจากรอยสะเก็ดโอ้โหมาจากรอยสะเก็ดเขื่อนแม่กวงเมื่อจะเขื่อนแม่กวงนะเมื่อเราดูระดับ1-2นะยินดีพี่น้องรอยสะเก็ดเขื่อนแม่กวงนะเจ๊หมอนเจ๊แดงเจ๊หมวยร่วมบริจาคการจะร่วมบริจาคการเทศที่เจ๊หมวยได้มีเพิ่มเติมนางเพ็ญศรีอุปถัมภ์อันนี้ตัดไปได้จาก100 บาทจากรอยสะเก็ดจากรอยสะเก็ดอนุโมทนาเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุการมาเท่ากันนี้ด้วยการขออนุโมทนาเนื่องกับสายทานบุญสถานที่รวมประมวลที่ประกาศนามไปแล้วโอ้คนบูชาใบสีขึ้นมาเลยพี่ขึ้นมาบนเวทีเลยนะถ้าไปบูชาใบสีเจ๊เป้ทุกคนจะ5 บาทแล้ว20 บาทนะพี่5 บาทก็ถูกไปกันผู้40เป็นการนำก็ไปทำวัด5 บาทที่บอกว่าเจ้าประมาณสักตังค์วันนี้เก่งก็ได้หนึ่งไหมเมี่ยงกำก็ได้พอสวาธุเจ้าเนี่ยก็พูดว่าของมันเขาเป็นนักของนะบุญโยมสิริยานะสิริยาสมญาณนะเจ๊แดงนี่มันเป็นเจ้าภาพแล้ววันนี้ผมเทศเจ้าภาพประเทศนะวันนี้พี่นันเดินออกมาแล้วผมเทศจากในวันนี้แต่ในเรื่องการปรมิจารย์ผมก็พระครูโพธิรัตนโชคองค์ที่คนนำสวดมนต์ทุกวันนะญาติโยมทั้งหลายคนมาทุกปีนะครับผมเดี๋ยวปัจจัยให้พี่นันเลยเอาหนังสือหมายเลขอุดมคุณวิสิตศาสตร์ภาษาตติอมรสันติอมรนะคุณวิสิตสันติอมรและก็คุณวราพรอยู่เย็นจากจังหวัดเพชรบุรีนะวันนี้พระคุณเจ้าร่วมดำเนินการ190 บาทนะจากเพชรบุรีนะเพลงดังนะจากผู้พงษ์จันทร์ในเพลงสาวเพชรบุรี
แต่ต้องกราบขอบคุณในเวลาธรรมอาจารย์นะแต่คุณวิสิทธิ์สันติมรสันติมรเนี่ยก็คุณว่าเราพออยู่เรียนเรื่องการดูเป็นปัจจัยจากเพชรบุรีนะ1,190 บาทต้องใดก็ได้นะโยมเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยช่วยกันถ้าหากว่าอาจจะเป็นเจ้าภาพก็โยมเท่าไหร่เป็นเจ้าภาพแต่ละวันเนี่ยจิตต่อที่เป็นวันเดินวันปีหน้าเราก็ปีหน้าจะเป็นวันวันต่อทางเอาหมอขึ้นมาเทก่อนขึ้นมาเท จิตก็ปีหน้า ขึ้นมาเทก่อนขึ้นมาปีหน้าต่อมาเองขึ้นมามีนายนครนางทองภูนายนัทพงศ์วงศาอินอันนี้คนการขันเข้าไปหาก็เรื่องแม่จันกันในบุญเกินกันเกี่ยวใจจำนวนจาก200 บาทเด้อสาธุอนุโมทนาเด้อแต่ในส่วนบุญกุศลที่พอออกไม่ออกศรัทธาสาธุชนญาติโยมได้ร่วมทำบุญได้กิจและการในวันนี้นะบุญกุศลได้ปกปักรักษาอันเชิญยังเทพปัจไทยพระเหตุสักการเทวพุทธเทวดาจักรพยาอินทรยาพงพยายมานะเพื่อสุวรรณทุกขังนั่งปรมัยในส่วนจังหวัดเป็นนางนักไทยบารมีสริพุทธอามาโตจำบุญตนจำบาปตนจึงจำน้ำหยาดใหม่การเจอมาพัฒนาโมทนาใหม่ท่านประสงค์บุญกุศลที่พ่อที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติโยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้แล้วก็นำมาข่าวสารบุญข่าวสารกุศลอันนี้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ได้จากการมั่นระวังตนเป็นใหญ่อยู่ในสวงสวรรค์แห่งห้องก่อนที่พญาอินทราด้านท้ายก็ได้มาทดเอาลายมาหมายมาจื้อของญาติของโยมสาธุชนทั้งหลายขึ้นไปไว้ในสุวรรณปัปปะตาลังเงินหลักคำสนามจับจีไว้ตกน้ำหรือไหลไปลามได้ไหมลูกเพราะฉะนั้นก็คณะสัตยาสาธุชนญาติโยมในโอกาสในตอนนี้ร่วมทำบุญในวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการณโอกาสนี้ด้วยอันนี้พ่อทำกันก็มากินมาตามจังหวัดก็เอาแล้วก็หลายท่านที่มาประจำโยมสัจจาที่เพิ่นมาคุณเจ้าโดยเฉพาะกับพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยนะการก็รวมเอาตาต่างพี่น้องสัจจาต่างบ้านต่างจองก่อนมากันเขาก็มีหลายวันนะมันมีหลายวันวันนี้วันพุธวันพุธถึงวันที่22ซึ่งจะเป็นวันสุดท้ายของงานก็วันที่22นี้จะเป็นวันออกกรรมจะได้การสร้างการแดงไม่เลยการทดสอบเต็มเกวียนการเย็บเล่มหมื่นบางเรื่องบางทีนี่ญาติโยมมันวันนี้เขาอาจจะได้เสียเข้าเสียของวัดมันแตกโอ้ถึงอย่างว่าแต่งงานอีล่าเขาเอาเพื่อนมันแตกเพื่อนวัดธรรมดาของวัดแตกเรื่องเพื่อใช้สองกันนะเรื่องของวัดนะแตกที่เพื่อใช้สองที่เพื่อนหัวทรายเขาวัดผู้ปีนะเพราะว่าบางเรื่องบางทีเพื่อนบางเก่านะเพื่อนมีภูมิปัญญาก็เรียกว่าหัวมันเป็นบาปเป็นกรรมเขามันเข้ามาเป็นขี้ดินขี้ทรายอาจจะติดรองเท้าเอาไปติดแคบติดเกินไปนะน้องว่าเป็นบาปเป็นกรรมต้นก่อนเลยในการตามบนทรายก็วัดเดือนปีใหม่ก็ปีใหม่เมื่อเรื่องเพราะฉะนั้นก็มันมีอุปราธิฐานเพื่อเราได้ทำบุญสร้างกุศลด้วยกันเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมทำบุญเท่าใดเราจัดการเท่าใดจะกินจัดการอย่างใดก็แจ้งความจำลงหมายในวันนี้ก็ซึ่งจะเป็นเจ้าที่3แล้วก็เป็นวันที่14เดือนธันวาคมนี้จะมาถึงเดือนแล้วธันวาคมนี้มันจะมีอยู่32วันไหมรวม31วันเดือนอะไร
คุณแม่จะแย้งในใจผมรู้ผลนี้ว่าไปด้วยเพราะว่าถ้าหมดเดือนนี้แล้วก็เปลี่ยนพศอย่างนี้แม่ไหนเขาก็จะเก่งได้ถึงปีนี้แล้วนี่เพราะว่าวันที่31ลอยต่อส่งท้ายกับวันที่1มาปีใหม่ก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอายุเอาขึ้นมาเลยนะโยมนะปูจาว่าใบสีขึ้นมาเลยทั้งซ้ายทั้งขวาแต่ขึ้นมาได้เลยสำหรับพี่น้องศรัทธาที่ปูจาใบสีแล้วขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวซ้ายมาเลยแต่ไปตอนนี้เดี๋ยวซ้ายขึ้นมาเลยอย่างนี้ไปที่แต้มพระหลวงพ่อใหญ่แต้มพระหลวงพ่อใหญ่ญาติโยมจะไปบูชาขันใบสีดอกไม้น้ำพี่น้องแม่ทิศของคนเพิ่นแปลกกระไดคนเพิ่นแปลกกระไดคนต่อยกมือไหว้มือสาไปเกณฑ์ที่แต้มแก้วของหลวงพ่อทันใจนั่นแล้วก็บูชาแล้วก็ถามว่าพระโยมเนี่ยบูชาดอกไม้ซึ่งเป็นของก่อนหน้านต่างๆยกมือวางสารมือเก่ายกมือวางสารของวันใดเพราะหนักบอกเขาเรื่องถ้าพวกเอาไปสีมันบอกมันจะเดี๋ยวมันด้วยนะแล้วเดี๋ยวก็เกิดบอกว่าไปดังใดวันนี้ญาติโยมทั้งหลายเกินเดือนมาแล้วเดือนมาแล้วเดือนธันวานี่ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีต่อจากนั้นมาก็จะเป็นปีใหม่จะเป็นวันที่1แล้วก็จะได้เปลี่ยนศักราชปีใหม่นะตัวนี้ญาติโยมหลายทางบ้านทางจอก็ดีในบริเวณวัดก็ดีนะถึงเวลาที่อาจารย์ท่านก็จะได้เข้าสู่รายการผู้รู้ก็จะได้มอบเป็นประเคนใหม่ที่ท่านอาจารย์พระครูวัฒนวิทย์ได้ประกาศพิธีขั้นตอนเจ้าข้าเจ้าศรัทธาต่อไปบริษัทครับผมขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์พระมหาเถระพระอาจารย์กรรมทุกรูปเจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านช่วงที่รอสัญญาณกรรมแห่งประมาณ5 นาทีเพราะว่าที่วัดนนทฤษีนี้ก็จะทำบุญใส่บาตรเวลา7 โมงครึ่งตอนนี้เวลา7 โมง25 นาทีก็จะได้นำญาติโยมท่านทั้งหลายเตรียมพร้อมที่จะได้เข้าสู่พิธีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยฉะนั้นอาตมาภาพก็ขออนุญาตแจ้งชื่อศรัทธาญาติโยมที่จะได้ขึ้นมาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเมื่อได้ยินชื่อแล้วก็คือญาติโยมนั้นเตรียมตัววันนี้มีเจ้าภาพที่จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอันมีเจ้าภาพลับที่เพิ่นได้ตั้งเจตนาภาวนาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วคือคุณนิวัฒน์คุณดารณีวิสเกตพร้อมกับญาติลูกหลานครอบครัวจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณโต๊ะหมู่บูชาได้ภาวนาไว้เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารอุปถัมภ์พระสงฆ์ตลอดทั้งวันนี้ก็อนุโมทนาพร้อมกันนี้ก็จะมีญาติโยม
ได้ขึ้นมาจุดเทียนตีสัตพันธ์ดังหลายชื่อต่อไปนี้ก็หลวงทรงดินดาเปียแม่แปงชัยชนะแม่รจนาคัมภีรภัยแม่สุทัศน์สาวใจพ่อสีเทาวังใหม่แม่สิริยาสมญานะและคุณวันดีติระรุ่งเรืองเมื่อได้ยินรายชื่อนี้แล้วก็สัญญาณระฆังดังขึ้นก็ขอฮือขึ้นมาเตรียมตัวอยู่ชั้นบนเตรียมตัวที่จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยวันนี้จะได้ฟังธรรมะจากหลวงพ่อพระครูโพธิรัตนโชติท่านท่านจะได้เป็นตนเมตตาปันศีลแล้วก็จะได้คือธรรมะกับศรัทธาญาติโยมในวันนี้ตัวเองส่วนเจ้าภาพกันเทศนั้นก็อนุโมทนากับคนศิริยาสมญานะหรือว่าเจ๊แดงแม่แดงบ้านให้บวกบงได้แจ้งความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพกันเทศก็ขอเจริญพรได้จุดเทียนสองธรรมเป็นตัวเองพร้อมกันนี้ก็ขอเจริญพรเชิญคุณวันดีติระรุ่งเรืองที่มาจากหาดใหญ่อาจจะได้ประเคนขันศีลถวายหลวงพ่อพระครูโพธิรัตนโชติต่อไปตอนนี้สัญญาณระฆังดังแล้วตามที่ได้แจ้งได้บอกญาติโยมที่มีรายชื่อก็ขอเจริญพรเจิญขึ้นมาดังบนนี้ได้อาจจะได้ไหว้พระสมทานศีลเสร็จสับเรียบร้อยก็ฟังธรรมะเมื่อฟังธรรมะจบก็จะเป็นการโยงเข้าพระเจ้าโยงเข้าบาตรช่วงคณะที่โยงเข้าพระเจ้าโยงเข้าบาตรญาติโยมก็หันหน้าไปทางพระสงฆ์พร้อมกับญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพเตรียมนำญาติแล้วก็ขับปอดช่วงที่พระสงฆ์เพิ่นกรรมฐานนั้นก็ญาติโยมยังต้องไหวตึกพระสงฆ์เพิ่นจะขึ้นกรรมฐานเพิ่นจะไหวพระในส่วนของพระสงฆ์ก่อนส่วนญาติโยมเขาก็มาร่วมกันคณะที่จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเพอันนี้ปกอาจารย์กรรมพร้อมแล้วก็นิมนต์ท่านอาจารย์วิระอาจารย์สอยทางโน้นพร้อมแล้วก็นิมนต์เลยครับยังไม่มีใครมาครับนิมนต์ครับครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูปพระปฏิบัติธรรมพระอาจารย์กรรมวันนี้จะได้เมตตาหลวงพ่อพระครูโพธิรัตนโชติได้คือธรรมะกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายสำหรับเจ้าภาพในวันที่16กับวันที่17นี้ก็มีมาเพิ่มเติมท่านพระอาจารย์สันติเขมาธิรโตญาติโยมได้ฝากปัจจัยมาร่วมบุญทั้ง2วันคือวันที่16และก็วันที่17ก็ขอขอบคุณท่านพระอาจารย์สันติเขมาธิรโตที่ได้ช่วยเป็นภาระธุระบอกบุญนำข่าวสารงานบุญนี้ไปบอกให้โยมพระอาจารย์กรรมบางรูปท่านก็บันทึกภาพพระมาจำนวนมากได้ทำบุญกุศลพระปริวาสได้บันทึกภาพแล้วก็ส่งให้โยมเห็นแล้วก็เกิดศรัทธาก็ฝากร่วมบุญมาก็เป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง
ทางปกอาจารย์กรรมว่าการนิมนต์เลยครับยังไม่มีใครมากุฏเตื้อนี่อาจารย์กีฬาอาจารย์ซอยอยู่ตรงนั้นยังไม่มีใครมาศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทางนอกถ้าหากว่าจะมาร่วมในการที่ไหว้พระหัตถ์ศีลถ้าเราอยู่ทางนอกคนเราก็ได้ฟังธรรมมาสะดวกนะเข้ามาทำในศาลาได้ฟังธรรมอย่างเต็มที่เก้าอี้ก็มีนั่งกับพื้นก็ได้มาสะดวกครับเอาเก้าอี้มานั่งพิธีที่เราจะร่วมกันในต้องเมินน้อยพบเอาญาติโยมกว่าจะแล้วก็ประมาณ8 โมงเกินประมาณ8:30 นาทีเป็นจะได้ก็ถึงทำพิธีขวายก็ไล่หาคนที่คนอยู่ไกลบางท่านคนอยู่ไกลต่างอำเภอต่างหมู่บ้านถ้าทำเจ้าเพื่อรถจอดเปิ่นก็ก่อนก่อนคนก็นับก่อนกันแล้วอย่างนี้เป็นต้นก็เอากำหนดว่า7 โมงเกินเริ่มทำพิธีศรัทธาญาติโยมก็พร้อมดีหลังจากที่พระสงฆ์ต้อนรับบิณฑบาตญาติโยมแล้วก็จะไปฉันเมื่อญาติโยมเขาใส่บาตรแล้วก็บ่ต้องปิดบ้านเตื้อเป็นพันโยมนิมนต์ครับหมดเลยครับอาจารย์วิระนิมนต์เลยครับเมื่อพระฉันแล้วก็โยมศรัทธาเขาก็ไปเป็นพันโยมด้วยยังบ่ต้องปิดบ้านเตื้อถ้าเอาปิดบ้านมันก็วิทย์อาหารการกินไปบ้านมันก็ไปถึงคุณก็ขวายแล้วเอาก็กินข้าวของคุณเจ้าได้บุญพระสงฆ์คนปฏิสังขโยคนเสกแล้วอาหารพระสงฆ์คนได้ฉันก็ตักใส่บาตรญาติโยมบางท่านนี่มาเคยหันเป็นเข้าคนในวัดจะได้โอ้พักศพเป็น200-300คนอยู่กันจะได้คนจะกินจะได้คนอยู่อย่างไรเช่นเหมือนบ้านเฮาเข้ากับบ้านเฮาเข้ากับนี่ได้แบ่งตู้ได้แบ่งซุปโอ้หมอก30 ตนนี่โอ้เกี่ยมเป็นเดือนแบ่งตู้แบ่งซุปอันนี้ก็เรามาคนเดียวหมดเต็มถึงบาทถึงเวลาก็ต้องได้เอาถ้วยเอาย้อนฉันในบาทนั่นเลยเป็นตักอาหารใส่บาตรตนในก็ประมาณเอามักอันใดก็ตักอันนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วอุ้มบาตรหม้อเขาติดเอาไปฉันที่โกดติดเด่นของแต่ละตนไปฉันแล้วก็ล้างของใครของมันอันนี้หมดเลยครับหมดแล้วขอนิมนต์ครูบาอาจารย์พ่อที่น้องที่ด้านในนิดก็สุราครับตอนนี้โดยนะครับอย่าง2 นาทีพระอาจารย์หลวงพ่อวินัยพ่อเรือก็จะและทีมงานด้วยดูความเรียบร้อย
ธุระว่ามีเหตุขัดข้องอะไรต่างๆก็ได้ช่วยนิมนต์ท่านออกมาด้วยจะได้ประกอบพิธีในช่วงสายหรือว่าเช้าวันนี้ก็เราก็ประพฤติพุทธานุวิธีให้2 ราตรีพ้นวันนี้ก็เข้าสู่วันที่3หรือราตรีที่3ท่านทั้งหลายก็คงจะได้ปรับสภาพกันคงจะลงตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นที่นั่งก็ดีที่นอนก็ดีหรือว่าที่ฉันพัฒนาห้องน้ำห้องท่าก็ดีก็คงจะปรับตัวเข้ากับสถานที่ได้ปรับตัวเข้ากับระบบของการปฏิวัติกรรมได้ยังอีก1 นาทีนะครับเข้ามาที่หลังพักหลังบาทมาด้วยก็จะได้ไหว้พระก็ขึ้นกรรมฐานในระหว่างที่พระสงฆ์ผู้ใหญ่ได้ไหว้พระขึ้นกรรมฐานโยมก็นั่งอยู่ในอาการสงบโยมไม่ต้องขึ้นกรรมฐานกับพระโยมก็จะได้ไหว้พระทั้ง4แล้วก็ฟังการสมโภชนิยคาถาจากหลวงพ่อหน้าหรือว่าครูคนที่รับสารโทษยังอีก1 นาทีครับ1 นาทีวันนี้อุณหภูมิก็เย็นขึ้นนะเย็นขึ้นเย็นลงครับตัวอากาศอุณหภูมิลดลงมา1 หน่อยนะครับอยู่ที่เท่าไหร่18 หรือ 19 องศาก็พอได้ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำกายเย็นใจนะครับในระหว่างที่เราประพฤติพุทธานุสติและวัดวัดบุญศรีจังหวัดเชียงใหม่ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงานทุกปีนะครับก็ชื่นชมชื่นชอบในบรรยากาศของเชียงใหม่ซึ่งมีอากาศหนาวปีนี้อากาศหนาวมาช้าแต่มาแน่มาทุกปีพร้อมแล้วเริ่มกลับครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะอันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตวะปาคณมะการังกะโตมาเตพันเตภะคะวาอัตตะอาวังตุมหากังปริจจฉามิสัจฉิการะอายะสมถะวิปัสสนากรรมัฏฐานังเอครับขอบพระคุณครับศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายบัดนี้ได้เวลาที่เอาท่านทั้งหลายจะได้พร้อมจิตพร้อมใจแต่งจิตใจเพื่อต้องพ
ร้อมที่จะรับบุญจากพระสงฆ์ผู้ใหญ่เบื้องต้นนั้นก็จะเป็นการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยวันนี้ได้รับความตั้งใจจากเจ้าภาพพร้อมกับญาติพี่น้องได้ภาวนาตั้งแต่ปีที่แล้วปีก่อนนั้นก็ทำมาตลอดปีนี้ก็ยังมั่นคงในศรัทธาก็อนุโมทนาในกุศลและเจตนาของโยมขอเจริญพรเชิญคุณนิวัฒน์คุณดารุณีวิสเกตได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณโต๊ะหมู่บูชาเชิญพี่น้องศรัทธาญาติโยมเราทั้งหลายประนมมือและอนุโมทนากับเจ้าภาพวันนี้เสมือนว่าเราทั้งหลายได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันทั้งหมดก็ขออนุโมทนาโดยหลังจากเจ้าภาพคนนิวัฒน์คนดารุณีวิสเกตได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยขอเจริญพรมารับของที่ระลึกจากท่านพระครูสมเด็จธรรมเสนีเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีได้รับลูกชายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลเจริญพรโยมได้มารับของที่ระลึกเพื่อที่ว่าเอากลับไปบ้านก็จะได้นึกถึงว่าครั้งหนึ่งได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายทำบุญอุปถัมภ์พระสงฆ์ในปีนี้ 2565หลังจากโยมรับของที่ระลึกเป็นภาพถ่ายหลวงปู่ทองแล้วเจริญพรการทำบุญตามเวรเจริญพรเชิญคุณแม่สิทธิยาสมญานัทบ้านให้บวกโกแม่ศิริญญาหรือว่าแม่แดงนี่เพิ่นได้ตั้งเจตนารับเป็นเจ้าภาพในเจ้าวันที่22 ธันวาคมซึ่งเป็นวันสุดท้ายเลยขออนุโมทนาได้จุดเทียนเล่มต่อไปและเจริญพรเชิญบุญวันดีธีระรุ่งเรืองที่มาจากหาดใหญ่เจริญพรและจุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่7และเจริญพรเชิญแม่ศิริญญาสมญานัทจุดเทียน2 ทับได้เป็นเจ้าภาพวันนี้ถวายกันเทศหลวงพ่อพระครูโพธิรัตนโชติโยมวันดีตีร่ำรุ่งเรืองได้ประเคนขันศีลขอเจริญพรจุดเทียน2 ธรรมโยมวันดีได้ประเคนขันศีลเรียบร้อยแล้วว่าเจริญพรไปนั่งที่เดิม
ที่จะไหว้พระสมาทานศีลและฟังธรรมะต่อไปเชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจไหว้พระสมาทานศีลพร้อมกันณบัดนี้สถานคุณนะครับน้องวันนี้ก็เป็นเจ้าพิสักนะครับที่ได้คุณอัตถปฏิบัติครับอาสดาเอามองแล้วพนมมือกับผู้คนนะครับเด้อพนมมือกับผู้คนนะครับน้องเราจะพาคนนั้นเรียบร้อยก่อนนะครับเมื่อพร้อมแล้วพนมมือทุกคนและขอเรียนเชิญกราบหนึ่งกราบสองกราบสามอิมินาสักกะเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสักกะเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักกะเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิคนนั้นคนนั้นขึ้นกรรมฐานแห่งของทางเลิศทั้งสาธุนามามิพุทธังกุณาสักการังตังนามามิธัมมังมุนิราชเตสิกังนามามิสังฆังมุนิราชวังนามามิกัมมัฏฐานังวิปานามาคุเตสะกังอาจาโยโนพันเตอาจาธัมมายะถาปะเรยะถามุระเออากุสะเรเยมะยัมพุทธาธัมมาสังฆากัมมัฏฐานังกัมมัฏฐานาตายะกาจาริยาสังฆาติสุปัญจรัตานิสุปัญจุปันเนวะอาภิวายาทิวาระโหวากายเนวาวาจายาวามนัสสาวาปัมมาตังวาอาการะวังวาสิมหาทิสวายะคาธัมมังปฏิการโรมาเตสันโนปันเตพุทธาติรันตันนาปัญจกังอนุกัมปังอุปาทายะอัจจยังปฏิการหาตุอามันตุสัพพังตุสังอามันตุโนสาธุมายังวันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยจามะตุติยัมปิมายังวันเตติสารเนนะสหปัญจศียาจามะตติยัมปิมายังวันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
คัจฉามิพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามินาติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามินาติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามินาติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิสรณะธรรมนังนิพพิตังอามะพันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกามเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสาวาทเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกามเมรยมัชฌัปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌัปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเรนะสุขติงยันเตสีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพุติงยันเตตัสมาสีรังวิโสเยสาธุสาธุสาธุโอมมาจโลกาภิปัสสิสาหังปฏิกะอัญชลีอันทิวรังอายาจนะสันตินาสตาปุราชกาจติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจจังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุโขปุญญสัพพุทธโยติขอโอกาสพระเถระพระครูสุเมธธรรมเทวีครูบาอาจารย์ทั้งหลายวันนี้เราไม่ได้ฟังโดยการวันนี้เป็นวันดีที่เราได้สร้างกุศลให้ทานรักษาศีลฟังธรรมสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นประโยชน์แก่ตัวผู้กระทำเพราะว่าการทำความดีย่อมมีผลเป็นความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าบุญนั้นเป็นที่พึ่งของสัตว์เราเกิดมาได้เป็นคนที่ขอใส่บุญกุศลที่ทำไว้แต่ชาติก่อนที่เป็นมนุษย์เกิดเป็นคนพระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นลาภประเสริฐการได้พบเห็นพระพุทธเจ้าก็เป็นลาภประเสริฐการได้ฟังธรรมในสมัยเวลาที่ควรก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐทำให้ชีวิตเราได้ดีขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้โล
ยังมีระบาดชนิดใหม่เป็นเข้าไปคนไหนไม่ฉีดวัคซีนหมอเขาว่าไม่พูดสามารถอดคำเทศไม่ดื่มสุราและเมรัยเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราไม่ควรประมาทคอยก่อนคอยมีเงินคอยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 2 ตัวบางทียังไม่เฉียดเนี่ยรางวัลที่1ถูกยากแต่คนที่ได้สร้างกุศลทำคุณงามความดีเราบุญส่งกรมผลแค่ไม่อยากถูกเขาก็ไปยัดให้คนที่ได้สร้างมาแล้วก็จะมีผลให้บุญตรงนี้ก็จะมาเกิดขึ้นแก่เราเนี่ยเหมือนกับผลไม้มาสุกเต็มที่แล้วเราไม่สวยมันก็ต้องร่วงเนี่ยถ้าใจบุญกุศลสิ่งที่เราได้ทำมาเนี่ยก็จะเป็นอนุสาวไม่ดีติดตามตัวเราไปการให้ทานแต่ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นของมนุษย์หรือสัตว์ในโลกนี้จะอยู่ได้ก็ด้วยอาหารวันในคืนหนึ่งที่ก็ต้องอาศัยอาหารอย่างน้อย1 มื้อเพื่อดำรงชีวิตได้เมื่อดำรงชีวิตแล้วหากไม่มีศีลมีธรรมเป็นโจรเป็นขโมยชีวิตก็ไม่เกิดประโยชน์ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนทั้งตัวผู้กระทำและผู้และคนที่ถูกกระทำเนี่ยที่มีเรื่องมีราวทรัพย์สินเงินทองญาติพี่น้องต้องเกิดแย่งฆ่าฟันกันเพื่อแย่งทรัพย์สินมรดกเนี่ยมันก็เป็นเหตุอีกอย่างหนึ่งเราถือว่าได้มาทำความดีแล้วการรักษาศีลเนี่ยคือการรักษากายวาจาของเราให้เป็นปกติเป็นเรียบร้อยไม่ไปเปลี่ยนเปลี่ยนผู้อื่นให้ได้รับความทุกข์ยากลำบากการเจริญภาวนามันเจริญจีภาวนาให้เห็นความจริงของชีวิตเนี่ยว่าชีวิตเนี่ยสิ่งที่ได้มาคือเวลาที่หมดไปเนี่ย50 ปี60 ปี70 ปีหันย้อนกลับไปโอ้โหไม่คิดเหมือนกับวัน2 วันเองแต่ชีวิตเราที่ข้างหน้าเนี่ยก็ต้องใช้ไปเกิดมาเป็นคนเนี่ยเราต้องอย่าให้ทนความดีเกิดมาทั้งทีก็ต้องสร้างความดีให้เกิดขึ้นในตนเป็นการเอาวัดเข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรมถือศีลให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ยไปนะชีวิตของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าน้อยเราว่า100 ปีเนี่ยจะเอานานแต่จริงๆแล้วแป๊บเดียวเหมือนหยดน้ำบนยอดหญ้าแป๊บเดียวก็สักอาทิตย์ขึ้นมันก็หายเกิดแห้งไปเนี่ยเป็นชั่วขณะหนึ่งเวลาคนเรามีความทุกข์โศกวันหนึ่งคืนหนึ่งนานจริงๆกว่าจะเช้าจากใจเช้าไว้ก็ไม่เช้าทีแต่เมื่อเรามีความสุขเนี่ยแป๊บเดียววันเดี๋ยวคืนเวลาก็หมดไปสิ้นไปเนี่ยเราก็ต้องสร้างกุศลคุณงามความดีที่เกิดมีโรคภัยไข้เจ็บเป็นอุบัติเหตุและร้องให้พระช่วยพระจะช่วยยังไงเมื่อโยมยังไม่ช่วยตัวเองเราต้องช่วยตัวเองเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันเป็นการเตรียมชีวิตเดินทางในวัฏสงสารตราบใดที่เรายังไม่หมดกิเลสปัญหาอุปาทานเนี่ยก็ต้องมาเกิดอีกไม่รู้จะได้มาเกิดเป็นคนหรือเปล่าพอดีหน่อยก็ได้มาเกิดเป็นคนมาสร้างกุศลทำความดีคนเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ประเสริฐสามารถทำความดีตอบแทนคุณมารดาบิดาครูบาอาจารย์ต่อประเทศชาติต่อศาสนาได้พอเกิดมาไม่กระทำความดีทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนรักขโมยของเขาติดยาเสพติดฆ่าฟันกันเองเนี่ยทุกวันนี้เยอะจริงๆพวกคนที่เป็นบ้าหรือติดยาแล้วก็ออกจากคุกขนาดแม่เขาฆ่าพ่อเขาฆ่าไม่รู้จักว่าอะไรทำอย่างเดียวทำตามใจตัวเองเพราะว่ายาเสพติดเป็นเหตุเรางดเป็นตักสิ่งต่างๆตัวดาและเมลัยเนี่ยเป็นเครื่องทำให้คนเรามัวเมาลุ่มหลงไปกับชีวิตเนี่ยรีบหาความสุขเพราะว่าไม่จะหาความทุกข์ไหนทุกวันนี้ก็ยากของก็แพงขึ้นรายได้ก็น้อยลงรายจ่ายก็เพิ่มขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันมีเหตุต่างๆเกิดขึ้นจากโรคภัยไข้เจ็บจากการสู้รบฆ่าฟันกันเราถือว่าเป็นเมืองพุทธเนี่ยเป็นเมืองที่ประเสริฐสุดเนี่ยสามารถจะทำอะไรก็ได้แต่อย่าให้มันผิดกฎหมายเป็นศีลธรรมปัญญาสิ่งนั้นก็จะเป็นความสุขเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยเมื่อเราจะ
โลกนี้ก็ต้องหาสิ่งที่พึ่งเนี่ยคนนึกถึงบุญกุศลเคยให้ทานมองให้เห็นสิ่งที่เราใส่บาตรขันบาตรของอะไรต่างๆให้เห็นพระเห็นเจ้าเป็นนิมิตสำหรับพิจารณาเป็นเครื่องนำไปสู่สุคติเป็นภพภูมิที่สูงขึ้นเนี่ยก็ทำความดีแล้วเนี่ยมีทานมีศีลก็ยังไปเกิดเป็นสุขในสุคติไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้ามีอายุยืนนานเป็น100 ปีของเรา100 ปีเทวดา1 วันเนี่ยเราถึงว่าคนเนี่ยทำไมนะพวกที่ตายไปไม่มาสุขข่าวไปดีหรือไปชั่วไปเกิดสวรรค์นรกอะไรรู้เนี่ยที่ก็บางคนก็ไม่เชื่อเรื่องบาปของโทษเชื่อว่าโลกนี้อยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะกินเหล้าเมายาเล่นดื่มสุราเมลัยหาความสุขในชีวิตให้กับตนเองแต่ว่าเป็นความเชื่อของเขาก็ทำไปสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้มันเกิดความสุขมาทรัพย์สินเงินทองในทางที่ไม่ชอบผิดกฎหมายบ้านเมืองวันนี้เขาก็จับมันพวกคนจีนเสียหายอะไรเนี่ยมาทำธุรกิจเปิดโรงแรมเอาคนจีนเข้ามาเล่นการพนันเล่นยาเสพติดโกงกันเยอะแยะหมดเนี่ยขนาดตำรวจยังเป็นลูกน้องเปลี่ยนชื่อเป็นนามสกุลใหม่ก็ตามจับกันยังไม่จบเนี่ยเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเราไม่รู้จักเลยก็จะดีเนี่ยแม้แต่เหล้าเนี่ยก็เป็นของที่ทำลายร่างกายของตนเองคนที่อายุยังไม่เท่าไหร่ผมก็งอกไปแล้วร่างกายก็แก่ไวเพราะว่าเหล้าเผาเป็นมีแอลกอฮอล์สูงเนี่ยเผาร่างกายของเรากินเข้าไปแล้วก็ร้อนวนกวายคนเคยติดยาไปกินทำให้คนนี้เป็นบ้าเห็นว่าเป็นเทวดาเป็นนางฟ้ามาปราบมารพ่อตัวเองแม่ตัวเองมันยังฆ่าไม่เอาไว้ไม่คิดไม่รู้จักคำว่าพ่อแม่คือใครพ่อแม่คือว่าเป็นผู้ประเสริฐสูงสุดเป็นผู้ให้ชีวิตให้จิตใจให้เลือดเนื้อเชื้อไขเนี่ยคนเรานึกว่าในครอบครัวแล้วก็ต้องมีลูกมีเต้าเอาไว้หวังพึ่งเจ้าในยามเฒ่าในยามแก่เฒ่าหวังให้เจ้าได้รักษาในยามเจ็บรับดวงชีวาหวังลูกยาช่วยปิดตาเวลาสิ้นใจเนี่ยพ่อแม่ก็มีครอบครัวมีลูกมีหลานก็หวังพึ่งลูกพึ่งหลานในยามแก่ยามเฒ่ายามป่วยไข้จะได้พาไปหาหมอดูแลรักษาขันจะรับจากลูกนี้ไปก็คงเป็นให้ลูกเนี่ยทำให้พ่อแม่ได้สบายใจว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะลูกสามารถช่วยเหลือตัวเองของพ่อแม่ได้สามารถจะเลี้ยงดูครอบครัวชีวิตไม่ต้องเดือดร้อนให้ไปสู่สุคติเนี่ยแล้วคนเราได้ทำความดีแล้วเนี่ยไม่ต้องไปร้องเรียกใครคุณกุศลที่เราทำไว้เราก็นึกขึ้นมาก็จะมาเป็นหนทางไปสู่สุคติมีทานมีศีลมีภาวนาในชีวิตของเราเนี่ยหมดไปทุกวันจากวันหนึ่งคืนหนึ่งหมดไปจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็น20 ปี30 ปี40 ปี50 ปี100 ปีแล้วก็ต้องรักจากโลกนี้ไปชีวิตของเราเนี่ยจริงๆแล้วเหลือน้อยนะเนี่ยก็ต้องรีบสร้างกุศลความดีเนี่ยเคยตักบาตรจากน้ำไหมพระเดินตามไปหน้าวัดก็ไม่เคยมาใส่ทันทีเนี่ยมันใส่บาตรไว้บางคนอยู่ในป่าในเขาอยากจะใส่บาตรพระแต่มีพระเดินผ่านขันพระมาผ่านเข้ามาก็ไม่มีอะไรจะใส่ไม่ได้เตรียมไว้มันก็ยากแต่ว่าคนได้ก็ทำความดีต้องสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีนี้ต่อไปรักษาความดีไม่ให้เสื่อมสูญทำความดีให้ยิ่งไปท้ายสุดก็พ้นชีวิตจะได้พบกับความสุขความเจริญเนี่ยเมื่อเรามีโอกาสมาให้ทานมาถือศีลมาเจริญภาวนาในวัดในวาเราก็มองนิมิตเครื่องหมายที่เราได้ทำมาในการทำบุญเช่นอุปกรณ์ใส่บาตรมองเห็นพระสงฆ์ของพระเจ้าจำนวนมากแต่บางคนน้ำตาไหลเลยเห็นมึงไปวัดธรรมกายโหพระนี่เป็นแสนคนก็เยอะมากไม่รู้เอาคนมาจากไหนสำนักงานกระทรวงศึกษาธิการไม่สามารถทำได้แต่วัดธรรมกายเนี่ยมาเอารถให้พระคันละหมื่นจังหวัดหนึ่ง30-40 คันเอาคนไปดูวัดดู
ได้มีโอกาสได้ให้ทานได้รักษาศีลใช้ชีวิตที่จะหมดไปสุขขณะความดีที่เกิดขึ้นก็จะได้เป็นเสบียงติดตามเราไปเป็นเครื่องที่พึ่งที่อาศัยของชีวิตที่กำลังจะหมดสิ้นไปใช้ชีวิตในเดินทางในวัฏสงสารนี้เกิดมาจะได้ไม่ยากจนไร้ไม่ต้องไปเดินขอเขาบางคนขอจริงๆตอนจะมาเนี่ยเจอที่ท่ารถมีเหมือนอินเดียมาถึงก็ไปขอตังค์เขาขอค่ารถขอกินข้าวแต่บางคนเนี่ยมันอาชีพมันก็ยากขึ้นเนี่ยทำมาหากินก็ยากคนก็มากเข้าเมื่อเรามีโอกาสเนี่ยได้สัมผัสตนเองมาสัมผัสทางที่ชอบประกอบด้วยสัมมาอาชีวะให้ชีวิตมีความสุขความเจริญอย่างเราสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นอนุภาพมินีช่วยชีวิตของเราให้มีความสุขความเจริญท้ายสุดนี้ขอให้เจ้าภาพคุณนิวัฒน์คุณดรุณีวิสเกตและญาติโยมพุทธบริษัทที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญเนื้ออายุวันนะสุขภาระปฏิภาณธนสารสมบัติจงบังเกิดมีแก่กันด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรสาธุสาธุสาธุนี่มันครูบาอาจารย์อำนาจทางโยมเอกประพฤติวัดเอวาสิกาทุกโลกพันนาแต่สถานโยมเข้าบาทกันเนาะโยมเข้าบาทโยมเข้าพระเจ้าก่อนแล้วก็โยมเข้าบาทต่อหน้าครูบาอาจารย์เนี่ยนะต่อผ้าเหลืองผ้าเหลืองคนภาษาทางภาคกลางเกาะชายผ้าเหลืองครูบาอาจารย์เนี่ยนะเกาะชายผ้าเหลืองเอาผ้าเหลืองเนี่ยเป็นอนุสติเดือดห้ามเต็มป่าบรรลุถึงขันเข้าบาทครับขันตกเข้าบาทตัวเองนะครับเนิ่มไปอยู่ข้าพเจ้าก่อนนะครับสาธุอิมังโอตานาปินดาตานังเตระตานานังปัสสะจังเตมาปูเจมาตุติโอตานาปินดาตานังเตระตานานังปัสสะจังเตมาปูเจมาตาปิยัมเตอิวังตานานังปัสสะจังเตมาปูเจมาติกาตังอัฏฐายานิสายาสุขายานิพพานายสังวัตันตุโลอาสตางเฮาเป็นตัวโยงข้าบาทนะครับเด้อเอากระติกข้าวเราจะตุปัจจัยยืนข้อสมุดใครก็กับผู้คนนะครับเด้อวาตุโอกาสะโอตานาปินดิปะตังตานังนิพพานาปัจจายโยโมนิจังโอตานาปินดิปะตังตานังนิพพานาปัจจายโยโมนิจังโอตานาปินดิปะตังตานังนิพพานาปัจจายโยโหนตุโมนิจังพระเจ้าของเราทั้งหลายต่อไปนี้จะได้กล่าวคำถวายพระทหารนะครับถวายพระปฏิวัติกรรมนะครับพระเจ้าของเราทั้งหลายตั้งนโมพร้อมกันการจบนะครับเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัพพะนิวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆอิมานิอัตตานิปปานิวารานิปฏิคันหาตุอัมหาตังอิคารตังหิตายะทุกขายะข้าเดชะภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมทั้งของอันเป็นบริวารการทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมทั้งของอันเป็นบริวารการทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายแก่ปิยชนทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทอญนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะเกตันเตสังโฆจานะโตขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงความคำข้าพเจ้าบัดนี้เจ้าภาพคุณนิวัฒน์คุณดารุณีวิสติพร้อมครอบครัวและญาติพี่น้องตลอดถึงศรัทธาวัดมณุษีทุกท่านได้น้อมมาซึ่งภัตตาหารมาถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อจะได้อุทิศการาผลไปให้แก่ญาติทั้งหลายผู้วายชนไปแล้วมีบิดามารดาเป็นต้นและที่ไม่ได้เอ่ยนามมาก็ดีขอจงได้มารับมาอนุโมทนากุศลทานจึงบรรดาเจ้าภาพลูกหลานและญาติมิตรได้ทำบุญอุทิศไปให้เมื่อได้รับอนุโมทนาแล้วหากยังตกทุกข์อยู่ขอให้พ้นไปจากทุกข์เมื่อได้รับความสุขแล้วขอให้ได้รับความสุขยิ่งขึ้นไปอันว่าสังฆทานนี้มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สมเด็จพระพุทธองค์ไม่ได้ทำพ่อตรัสว่าเป็นกองพิโสลูกหนึ่งลูกใดก็หาไม่ได้มีพระบรมพุทธานุญาตตรัสให้แบ่งกันฉันตามบรรดาที่มาถึงดังนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอสมมติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์อาสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควรหากเห็นว่าเป็นการไม่สมควรขอต้องทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์จะได้เกรงใจถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรรับใช้ขอต้องเป็นผู้ที่นิ่งอยู่บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าจะรู้ได้ว่าเป็นการสมควรแล้วจะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไปนาการมัตติอายังปฐมภาโกมหาเถรสภาปนาติรุ่นที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถระผู้ใหญ่อาวเสสปาคาอมหากังปาปุนันติอวเสสปาคาวเสสานังติภูนังอุปาสกาอุปาสิกานังปราชนังยถาสุกังปาริปุญจันโตส่วนที่เหลือแต่พระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้เป็นปักกตาตาจารย์ย่อมถึงแก่พระปักกตาจารย์ทั้งหลายส่วนที่เหลือจากพระปักกตาจารย์ย่อมถึงแก่พระปริวาสิกาส่วนที่เหลือจากพระปริวาสิกาย่อมถึงแก่อุบาสกอุบาสิกาและคณะญาติโยมด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดจัดน้ำแล้วก็ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปเตอิติตังปาติตังตุมังคิปเมวะสมิจโตอเปปุเรนโตสังคปาอันโตปนารโสยถามณิโชติลาโสยถาอัพย
ปิญญาวันทาสัมภโรโอวินาตุมันเสภวะอันตรายสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิเตสันเนตังโมตัปปะสะอิโนตัตตารโอัมมาวะอันติอายุวันโนสุขังอาลังลัตตานาสายานุภาเวนนรสนะอายเตสัสสะตุกาโลอภยาเวนัสโสภะอาตุตุปัตตวะอเนอาอารายาปิวินาตันตุอาเสสัตโตสยสิอิตันนาราภังโอติภะคยาโตภะอารังสิริอายุตวันโนตะโพอังโออิจยสวะสะตวะอาตาโยตาทิวะสิทิภวะตุเตมภวะตุสัพพะมะอาลังลาอันตสัพพะเตสัพพะทัพมานุเวนนะสัตตะโตติภวะตุเตศรัทธามองดูภาพพระสงฆ์ทั้งหลายที่เอาวานปนลงในเนื้อนาบุญเฉพาะคุณโยมนิวัฒน์คุณโยมดารุณีเป็นเจ้าภาพเก้าวันนี้พร้อมพระศรัทธาทุกคนเติมตาดูผ้าเหลืองเต็มปะหลับตานึกของกินของตามจัตุปัจจัยทั้งหลายเขาหามาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานหามาด้วยสติปัญญาก็เปลี่ยนเป็นบุญหวานลงในเนื้อนาบุญของครูบาอาจารย์สังโฆสุเขตาพยะสุเขตะสัญญิโตปันมีเนื้อนาบุญอันใดจะยิ่งไปกว่าพระสงฆ์เรื่องห้ามเต็มป่าเป็นร้อยต้นพนมมือขึ้นวาดตัวเนออธิษฐานต่อหน้าครูบาอาจารย์อธิษฐานต่อหน้าสงฆ์สังฆะทั้งหลายที่เราได้หวานบุญลงในเนื้อนาบุญอันเดิดนี้อีทางเมธานังอาสาวะขยวหังโหนโตนิพพานะปัจจโยโอตุโนนิจังผลทานนันนี้ที่ข้าพเจ้าได้น้อมถวายขอให้เป็นปัจจัยนำมาซึ่งสติปัญญาและมรรคผลอันวิเศษตัดกิเลสอาสาวะเครื่องดองในสันดานให้หมดไปสิ้นไปเป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพานอิทังเมปุญญังมาตาปิตุนังยาติกานังโหนตุผลบุญนั้นนี้ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วได้บำเพ็ญแล้วขอให้ถึงซึ่งบิดามารดาวงศาคณาญาติและมิตรสหายอิทังเมปุญญังเอตานังเทวตานังสัพเพสังสัตตานังชีวิตังโหนตุผลบุญนั้นนี้ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำแล้วได้บำเพ็ญแล้วขอให้ถึงซึ่งเปรตอสุรกายเทวดาทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตทุกตนนั้นเถิดน้อมนึกบุญธรรมกำลังน้ำตกใหญ่ที่สุดในโลกเทคลงไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกตัวทุกตนที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏทุกข์นี้อนุโมทนาบุญกับบุญใหญ่ที่พวกเราทั้งหลายจะทำวันนี้ไปส่งหมู่ใหญ่ทั้งหลายกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมดีอันใดเป็นบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วด้วยกายวาจาใจและอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีวันนี้ก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดีขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายที่มีภพมีภูมิมีชาติเป็นแดนเกิดมีชรามีมรณะมีชีวิตมีจิตมีวิญญาณมีขันธสันดานมีวิบากแห่งกรรมมีการกระทำเจ้ากรรมนายเวรเจ้าการบัญชีเท้าจักรโลกบาลทั้งสี่ยมบาลมนุษย์หนึ่งสวรรค์หกพรหม20อบายภูมิทั้งสี่บัดนี้ข้าพเจ้าสร้างกองการกุศลผลถวายสังฆทานผลอานิสงส์ฟังธรรมผลแผ่เมตตาผลอุทิศบุญขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามมาแล้วนั้นไม่ได้เอ่ยนามก็ดีตลอดกาลนานเถิดอิตังตานากัมมังนิปานาปัจจายโยโนนิจานิตังศีลกัมมังนิปานาปัจจายโยหุนตุโนนิจานิตังภาวนากัมมังนาปัจจายโยหุนตุโนนิจายังกินเจโกสารังกาตาพังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนโตโตนันโตทนโตเยเทวาสามิงธานิอาติคาตาติคายุกาสาคาหุนตุสัพพะสัตตานังสุขีนังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหุนตุจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเพปิตาสุหุนตุตุขาปามุญจันตุสัพเพนาคาตาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัพเพเทวาตุขาปามุญจันตุสัพเพอาจาริโยปัจฉัยยาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัพพะสัมปตินังฉันตุโหวันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามาคามิพันติวันตามิธัมมังสัพพังเม
ตามีสังฆังวันตามีคูลูวันตามีกัมมัตตามีอาลามีวันตามีกิติยังสาฟังลังกาทิเปสาลีเอติยังกันทาภูติงจตุราสิติตานิสัพพะโสอัสตาเฮากุ้มหัวลงนะครับเดินไปได้วันตาน้อยสว่างกับพระปริวาสนำโดยหลวงพ่อธรรมกุสุเมธธรรมสีวีนะครับวันตามีพันเตสะปังอาปาราดังคำมาทุมีพันเตนะยังกาตังปุญญังโมติตะปังสามินาคาตังปุญญังไมหังตาตะปังสาธุสาธุอนุโมทามิอายุวันโนสุขังพลังบุญกรรมบุญจุบุญทักษะกันนะสาธุสาธุสาธุกับพระธรรมเราอยู่ที่เดิมก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมมีเรื่องบอกพระธรรมเรากับคณะสงฆ์พระปฏิบัติกรรมนะครับเนาะพอดีพระสงฆ์พระคุณเจ้านะครับนะพอดีข้าเจ้าพระอาจารย์ได้ติดต่อได้รับการติดต่อมาว่าคุณนิวัฒน์คุณดารุณีวิสเกตนะครับเนาะขึ้นจิตเจตนาขึ้นตกนะครับเนาะคุณขอจองพระทหารปีหน้าแห่งนะครับแห่ง4,000 บาทนะครับในวันที่14ขอพระสงฆ์ปฏิบัติกรรมสาธุอนุโมทนากับคุณนิวัฒน์คุณดารุณีวิสเกตโดยนะครับสภาเราไปเข้าแถวนะครับเลิกไปเข้าแถวเหมือนเดิมนะครับขอบเกือบต้นและใส่บัตรนะครับไม่ใช่ขอบเกือบใส่บัตรเลยขอบเกือบและก็ใส่บัตรนะครับบัตรแรกนี่จะเป็นหลวงพ่อเป็นพระครูสุเมธธรรมสีนีเป็นบัตรสตังค์นะครับเนาะกับนิมนต์ท่าจังคำนะครับเกือบแล้วเอาไว้ข้างๆแล้วก็เอาข้าวใส่บาตรกราบอาราธนานะครับหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีไปนำครูบาอาจารย์เดินรับบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระครูโพธิรัตนโชติครับศรัทธาใส่บาตรแล้วก็ไปขันโยมกันได้พรุ่งนี้เสียงมันกวนกันบางขาดมั่งหายมั่งไม่ลอยใครก็ยืมไปก็ไม่รู้เอามาคืนดีเราจะใช้ระบบ 5-6 ปีก็ไม่ยอมให้เราใช้ต่อไปแถววันนี้แถวนะแถว4ใช่ไหมแถว3เอาหยอกเล่นหยอกเล่น หยอกเล่นครับแถว3นะครับพรุ่งนี้จะขออภานเนาะให้เราดูให้คล่องๆนะครับเรื่องไม่ใช่ขออภานขอมานัดขอมานัดให้ดูคล่องๆนะมานัดตังสมาธิยามิวัดตังสมาธิยามิแล้วก็หังพันเตนะครับก็จะได้ในโบสถ์จะได้ไวๆนะครับขอมูสดเดียวนะครับแล้วก็สมาทานบอกเก็บแถว3ไปเลยครับอันนี้ตัดแค่แถว
1 2 3 3 4 5 3 4 5นะครับ3 4 5เดี๋ยวแถว6ค่อยว่ากันแถว6นั่งก่อนนะเอาไป3 4 5ไปก่อนเดี๋ยวบางทีขึ้นทางด่วนไปนะครับเมื่อเช้าพระครูอภิวัตรวัฒนวิคมประกาศเรียกอาจารย์วีระอาจารย์สอยอาจารย์วีระก็นึกว่าอาจารย์สอยอยู่บนนี้นึกว่าอาจารย์เชื้ออยู่บนนี้เปิดเข้าไปในห้องกำลังผมเข้าห้องน้ำอยู่เลยมาสายไปหน่อยใส่มีแมสใส่แมสด้วยนะครับ3 แถวเนี่ยถ้าไม่มีมาตรงนี้นะตรงนี้มีอยู่แจกให้บางทีป้องกันไว้ก่อนเนาะป้องกันไว้ก่อนช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษมีไหมแถว6นั่งลงก่อนเนาะแถว6เดี๋ยวบางทีให้ขึ้นทางด่วนนะแถว6ไม่ต้องตามมันนะแถว6 3 4 5พอเดี๋ยวแถว6ให้ตั๋วทางด่วนพิเศษหลวงพ่อจำลองไว้ไหนเอาใครไม่มีแมสมาเอาหน้าที่ตรงนี้นิมนต์ท่านชัยวัฒน์ตังบนเลยครับท่านชัยวัฒน์ตอนนี้ประสงค์ทั้งนั้นก็กำลังเดินที่เขาจานพี่น้องที่อยู่ทางด้านหน้านะใส่บาตรตักบาตรจัดตุกเป็นเจ้าที่3ของวันนี้พี่น้องที่มาวันนี้ก่อนนักพอสมควรจะขึ้นพ้นนักขึ้นมาเป็นวันพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงบริเวณชุดติดกันวันนี้พี่น้องบ้านไกลก่อนมาแต่โดยสเก็ตพี่น้องตั้งต้นแหนหลวงหลายบ้านหลายจองมาเมื่อใกล้เคียงแล้วก็มากันรู้ข่าวกันบุญนะบอกบุญดีกว่าบอกบาปบุญเราต้องหักบาปเราต้องละควรบังละบังพระต่อบุญอย่างตื่นต้นเขาแต่วันนี้สาธุชนญาติโยมทั้งหลายต่างบ้านต่างจองก็ฟังกันถ่ายทอดจากสถานีวิทยุคลื่น 104.5 วัดสายเห็นก็ได้ถ่ายทอดตลอดงานตอนนี้ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมโสเวก็ได้บัตรนำหน้าบัตรเงินบัตรทองบัตรนำหน้าบัตรเงินบัตรทอง
ตั้งสัจจะอธิษฐานจิตตั้งจิตอธิษฐานใจใส่เข้าไปใส่บาตรเงินบาตรทองใส่บาตรทั้งสองกับบาตรทั้งสารอาหารแห้งซึ่งก็หาได้ปุจจุปุจจาได้แล้วสบายโยมวันนี้บรรยากาศเป็นใจเนาะมันบอกว่าเป็นไม่เป็นฟ้าพุ่งไว้เป็นบรรยากาศที่เย็นสบายซึ่งก็ในวันนี้เป็นวันพุธหนึ่งวันนี้ก็จะวันพุธที่15วันพรุ่งนี้ก็จะเข้ามากลุ่มเดือนธันวาคมงานของเราก็จะเดินไปจนถึงวันที่22ซึ่งก็จะเป็นวันสุดท้ายวันลาในแล้วก็ขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์และทั้งพระอาจารย์กรรมและก็พระปริวัติกรรมเป็นได้มาทุกปีนี้ก็ถือว่ากำลังเริ่มต้นหลังจากที่ตั้งโรคภัยไข้เจ็บตั้งโรคภัยไข้เจ็บบอกว่าตั้งวัฏแล้วก็ตั้งไปในภายนอกดังนั้นก็คณะสัตยาสาธุชนญาติโยมนะอันนี้ต้องเป็นที่ภาพแล้วนะดังนั้นตามขอบคุณกับเจ้าภาพใหญ่ของผมท่านในวันนี้โดยวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณวิวัฒน์คุณดารณีวิสเกตพร้อมด้วยครอบครัวญาติพี่น้องแล้วก็ญาติโยมโดยทั่วไปทุกท่านวันนี้เป็นเจ้าภาพแล้วนะก็ปีหน้าที่จะมาถึงก็เป็นวันที่14นะ14ธันวาคมเป็นมันลงเส้นที่พี่นันโลมและมัคคณายกเรียบร้อยก็ขอขอบคุณมากอยากจะเพิ่มเติมนะปีหน้า12ธันวาคมปีหน้าทุกคนมากับคุณโยมการบางหลอดเรียนนะจากหลวงพ่อสาวนะพี่น้องหลายปีก็แจ้งความจำนงมาต้องขอบคุณมากกับสภาเจ้าภาพผู้ชมท่าไปจะเพิ่มเติมพี่นันโลมนี่ก็เป็นตัวช่วยแท้ๆนะน้อมแนวจิตใจคือสำคัญแท้ๆก็คือเจ้าภาพเพราะพี่นันโลมว่าเนี่ยพระสงฆ์ต้องมากันนักกันหลายต้องถวายพระทหารเจ้าพระทหารเทน้ำปานะดำหลายอย่างนะต้องขอเจริญขอบคุณกับพี่นันโลมนะมัคคณายกฝ่ายประสานงานอันนี้ยังอยู่เพียงนู้การปล่อยแถวไปเป็นที่เรียบร้อยพี่นันโลมบาทเงินบาททองขึ้นมาแล้วนะท่านพระครูแม่ค้าต้องใส่ตัวของการมั่นใส่มาแล้วแม่ค้านู้ขายนั่นเลยให้มากาขึ้นกิจการการค้าการขายของท่านขายรุ่งเรืองเฮงอันนี้ก็ทางบัตรเงินบัตรทองบัตรดำหน้าของท่านพระครูสุมเมธธรรมศรีวีประธานในการจัดงานทุกปีถ้าว่างานไหนทั้งคาใดท่านใดที่อาจจะไม่สะดวกขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขออภัยณโอกาสที่นี้ด้วยวันนี้สัตวัดสินได้บุญได้ฟังพระสัทธรรมโอวาทธรรมกล่าวสัมโมทนียคาถาโดยเมตตาบอกว่าท่านพระครูโพธิรัตนโชติซึ่งก็ว่าธรรมะอันเป็นคำสอนตลอดถึงนำไปปฏิบัติได้เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ท่านจะได้เป็นประธานในการสวดมนต์ธรรมะเช้าเย็นทุกปีมาการทุกปีวันบาศาได้
เมตตาทีมงานด้วยนะท่านพระครูบดิกาวีระถานิสโรอาจารย์ตำหนักบายโยตลอดถึงอาจารย์สวยที่ไปมาทุกปีงานปฏิบัติกรรมอันนี้ก็ยังห่างย่ำถึงที่อันตรายส่วนน้อยไปนะสดาญาติโยมทั้งหลายเนี่ยพระสงฆ์เนี่ยต้องมาเป็นเนื้อมาบุญเฮาได้มารับบาตรเราได้ชมบารมีครูบาอาจารย์นักเรียนหรือองค์พระหลวงห้ามครูบาอาจารย์บางตัวบางองค์ก็มาไต่ดนดีต่างๆต้องก็ได้มาโปรดเมตตาเขาต่ำผู้ตีต้องมีนั่นด้วยตีหน้านี้ก็มีเห็นแล้วก็สุดที่นี่แล้วก็ไปตรงหน้าเห็นบ้างนะต้องมีตัวกินกับพวกนี้ไปสร้างบารมีเพราะว่าพระสงฆ์ที่ตั้งตนบางองค์นี่ญาติโยมหลายที่ได้รู้มาเนี่ยบางส่วนนี่เราใส่แล้วจะสังหารลาเพศแปลว่าได้ประกอบปฏิบัติกรรมทุกเปลี่ยนไปเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเลยมาได้วิชากรรมเพราะว่าเมื่อในการปฏิบัติธรรมไปพบพระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ไปพบกัลยาณมิตรก็เลยต่อซื้อขายลาเพศสักกรรมมาน่ะเราขออนุโมทนาเพราะว่างานข้อปฏิบัตินี้มีหลายอย่างนะที่ดึงดูดจิตใจของครูบาอาจารย์ที่ท่านหูมนะของประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ใช่ไหนบอกได้ไหมเอาหมอต้องมานะหมอต้องมานะพระคุณเจ้าที่อาพาธที่เป็นบทสบายตอนนี้โรงพยาบาลดาวแพทย์คุณหมอท่านมาบริการคุณหมอท่านมาบริการนะฮะก็เตือนได้ฉะนั้นคณะทาผู้ชมญาติโยมที่ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์เราเนาะที่อาพาธติดไข้บสบายไปเช็คบัตรแล้วก็เป็นรักษาที่คุณหมอได้เนาะคุณหมอก็จะมาทุกปีโรงพยาบาลในหลวงต้องก็ส่งแพทย์ส่งพยาบาลมาเวลาว่าครูบาอาจารย์ต้นอาพาธตาบสบายแต่อาจารย์ช่วยก็มาเดี๋ยวมาตรวจวัดมาใช้สำรองมาใช้สำรองสักใดกำลังคืนที่1ที่2อยู่เนอะอาจารย์ช่วยอนุโมทนาเนอะกับพระตาสาวทางบุญพี่น้องหลังจากที่ตักบาตรไปแล้วนี่อาจารย์พระครูสุเมธในความเปลี่ยนห่วงพี่น้องที่มาแล้วก็ขอให้ใครอยากกินข้าวก็กินได้นะโยมด้วยรับประทานอาหารกำลังขณะนี้เวลา8:48 9 โมงจะตัดสัญญาณเนาะทางวัดไผ่ตะวันนี่อู้พื้นไปหน่อยอาจารย์พระครูเขาบอกว่า5 นาทีจะถึง9 โมงนี่แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีเวลาอยู่ดังนั้นก็การถ่ายทอดสื่อนี้จะมีขึ้นตั้งแต่ตอนเช้าจนถึง9 โมงตอนแรงก่อน5 โมง5 โมงเราก็จะได้ถ่ายทอดที่สถานีฟังและก็แต่งวันด้วยนะการเป็นอบรมนี่ก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานวัดสายเห็นทางท่านอาจารย์หนุ่มสมณตะวันเขาที่ได้มาถ่ายทอดเสียงเรื่องสถานที่ที่พี่น้องได้เห็นได้ชมทั้งภาพทั้งเสียงตอนนี้พี่น้องสถานหลังจากเสร็จจาก
การตักบาตรแล้วก็ไปรับประทานอาหารที่โรงครัวได้ควรเมื่อพี่น้องคณะกรรมการเข้ามาถึงวันขอบคุณท่านนายกเด็กชายดวงแก้วผู้นำได้มาทุกวันโดยเฉพาะกรรมการทั้งแม่บ้านด้วยนะทั้งใบเสียด้วยขอตานะเป็นหลายวันอยู่สร้างส่วนบุญบารมีงานความดีนี้ก็บริหารไปไหนก็ติดตามสายให้ตามมาไปตลอดเวลาการบุญการกุศลนะฮะนั้นผู้สิ่งผู้อย่างบุญนั่นแหละเป็นผู้นำบุญเราต้องทำกรรมดีเราก็สร้างเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าบุญหน้ากุศลก่อนที่จะสิ้นปีก่อนสิ้นปีบางวัดบางบานั้นต้นก็จะมีการในการแสดงก็ยอมด้วยหลังจากที่ครูบาบรรทัดบาตรเรียบร้อยแล้วใส่บาตรเรียบร้อยให้เป็นขยมเลยลูกลูกก็เป็นขยมเลยเรื่องรับประทานอาหารก็แต่ว่าคุณก็ได้ทุกคนมาทำอาหารนี้ผมว่าเยอะๆนะยอมลูกด้วยความตื่นตัวใจท่านพระครูก็บอกว่าหลังจากที่ครูบาอาจารย์ต้องรับบาตรเรียบร้อยแล้วโยมก็เป็นขยมได้เป็นขยมได้อาหารเหลือเฟือทีมงานวัดทหารตอนนี้ขอบคุณนิวัฒน์คุณดำบุญนีเป็นเจ้าภาพแล้วก็ปีหน้าก็จะจองได้ถูกปีหน้าก็จองได้ถูกเพราะฉะนั้นก็คณะก็ผู้ชมญาติโยมอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางท่านพระมหาสุนชาติใจกับตันยูเป็นด้านไหนสดที่พี่น้องบ้านได้ตรงบ้านต่างๆได้ถ่ายได้กล่าวชมบรรยากาศอันนี้เป็นเครื่องที่เนาะต้องไปเห็นให้เป็นแต่กระด้างอยู่ที่เดียวหรือว่าไหลสดนี่ไปเห็นหมดโรงครัวผู้คนฉันนู่นในนี่ต่อตามอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติใจกับตันยูเป็นได้สายให้พี่น้องได้ถ่ายได้กันทุกคนมาถึงวันให้ญาติโยมไม่ไหลอันไหนก็มาถึงนั้นถึงวันตุลก็มาถึงวันมาตลอดงานครูบาอาจารย์มาทุกปีนะพระดานะแล้วก็ทางวัดเหล่ามนทานี่เพิ่งจะรอพระเจ้าแต่งในวันที่3นะรอพระพุทธรูปได้ทองสำริดเป็นงานบุญใหญ่เป็นงานน้องๆสถาพี่น้องต่างบ้านต่างจองก็จะได้รวมพลกันไปเรื่ององค์พระพุทธรูปพระปฏิมากรพระประธานในสาราการประเรียนของวัดเหล่ามนทาทิพย์เหล่าเป้าตอนนี้สภาอันนอกต่างๆนอกเสียจากภารกิจตามปุ่นแล้วก็เป็นขยมนู่นติดตามไปรับอาหารได้ที่ศาลาไปรับประทานอาหารกินข้าวกินน้ำต่างๆแล้วก็ที่จะอยู่ปฏิบัติธรรมร่วมแต่งนี่ก่อนที่บ้านที่จองก็ได้นู่นแต่เบื่อดีกว่าเลยไปมากับฟังการอบรมฟังเทศน์ฟังธรรมครูบาอาจารย์ก็จะได้รวมฟังที่หน้าครูบาอาจารย์กันก็จะได้ฟังธรรมะโอวาทธรรมจากครูบาอาจารย์ที่เพิ่งจะมาถวายความรู้กับพระปริวาสเป็นความนึ่งนะวันนี้ก็ผ่านไปตอนนึ่งเช้าพรุ่งนี้ก็มากันเห็นการตักบาตรจะมีมาถึงวันแล้วก็คนก็จะนักมาเข้มข้นมาถึงวันเพราะว่าการประกอบมี10 วัน10 คืนโดยเจตบุญกุศลที่พี่น้องเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าศรัทธามีส่วนร่วมในการมอบนะหากว่ามีครูบาอาจารย์ได้เข้าปริวาสเขาแบบนั้นมาเป็นเจ้าภาพแต่ว่าคนพักกรรมเขาแบบนั้นมาพักกรรมนั้นเป็นบุญเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่การพักกรรมในทางในอำเภอเรานี่ก็ที่วัดมุ่งฤาษีด้วยนะที่เราชุมนุมและส่งองค์สังฆเจ้าที่เพิ่งมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมกันนัก
อันนี้ก็มองคนหนึ่งก็จะได้ยกยั้งอำนาจากผู้สถานีต่างๆกันโน้กันดูสมตักกันดมแม่เนาะขอบคุณทางสถานีวิทยุทุกขึ้นตัวที่เป็นได้รับการถ่ายทอดสัญญาณไปที่ผู้ที่น้องจะต่อแต่งตามบ้านต่างๆแต่ความสุขความเจริญมากตอนบางตัวแดดจะต่อต่างหลายทุกคนทุกท่านญาติโยมหลายทุกท่านต่อยมากยึดรับกันมาเนี่ยเจริญพรแต่บูดีกว่าเรื่องไปมากับเซ็งอาจารย์ก็จะได้รวมการที่น่าปลุกอาจารย์กันแต่งตามบ้านต่างๆแต่ความสุขความเจริญมากตอนบางตัวแดดจะต่อต่างหลายทุกคนทุกท่านญาติโยมหลายทุกท่านต่อยมากยึดรับกันมาเนี่ยเจริญพร
สุขโขปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ การสั่งสมก่อสร้างซึ่งทางบุญคือสร้างคุณความดีไม่มีเน่าจะนำสุขมาให้สู่ใจเราใหม่หรือเก่าให้ผลดลบันดาลอย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อยจักไม่ด้อยตามต้องสนองผลแม้ตุ่มน้ำเปิดหงายรับสายชนเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลงอันนักปราชญ์สั่งสมบ่มบุญบ่อยทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลงย่อมเต็มล้นด้วยบุญนั่นอย่างมั่นคงบุญย่อมส่งพบสถานวิมานทองขอเชิญร่วมทำบุญใส่บาตรพระงานปริวาสกรรมวัดม่อนฤาษีปากทางสามัคคีตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 12 ถึง 22 ธันวาคม 2565 เวลาเช้าทำบุญตักบาตรเวลา 7:30 นาทีเวลาค่ำฟังเทศน์และปฏิบัติธรรมเวลา 20 นาฬิกาทุกวันการทำบุญตักบาตรกับพระที่มาร่วมปฏิบัติธรรมปริวาสกรรมซึ่งท่านเดินทางมาจากทั่วประเทศจำนวน300กว่ารูปที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีณวัดม่อนฤาษีระหว่างวันที่ 12 ถึง 22 ธันวาคมทุกปีถือว่าเป็นกุศลอันดีหาโอกาสทำได้ยากเพราะพระสงฆ์ท่านเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศมีจิตที่มุ่งในการปฏิบัติธรรมขัดเกลากิเลสส่งเสริมปฏิเวทเรียนรู้ปริยัติและเคร่งครัดปฏิบัติดังนั้นขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมกุศลที่หาโอกาสยากเช่นนี้ทำบุญให้ทานเป็นเจ้าภาพภัตตาหารน้ำป่านะและร่วมกิจกรรมได้ตลอดทุกวันการทำบุญทำทานมันทำเถิดเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขทุกสถานอย่าท้อถอยศรัทธามันทำทานผลบุญนั้นตามสนองไม่หมอมัวแม้แต่ในชาตินี้ก็มีสุขบุญจะปลุกให้เราตื่นจากความชั่วใครทำดีได้ดีเป็นของตัวจงละชั่วทำดี